นุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้คุณผู้ชมครับขอออกจากเรื่องของการเมืองกันหน่อยนะฮะมาประเด็นที่สังคมให้ความสนใจนะฮะอันดับต้นๆณตอนนี้ในประเทศไทยก็คือวงการพระครับคุณผู้ชมแล้วก็มีเสียงเรียกร้องนะครับจากแฟนรายการนะที่ติดตามรายการเราตั้งแต่วันแรกๆจนถึงวันนี้นะครับบอกว่าอยากจะให้เราทำเรื่องนี้เพราะอยากจะรู้เหลือเกินนะครับว่าตกลงมันมีอะไรนะซ่อนอยู่ในกอไผ่หรือเปล่าคุณผู้ชมครับเอาอย่างนี้ครับประเด็นเรื่องของเซียนพระก็คือคุณโทนบางแคและมาดามเก่งนะครับเข้าใจว่าก็น่าจะเป็นนายทุนแหละนะในการให้คุณโทนเนี่ยยืมเงินกู้เงินนะครับเอาไปทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่จริงๆรายละเอียดเรื่องนี้มันลึกลับซับซ้อนมากแต่วันนี้ผมจะนำเสนอให้พยายามให้ครบทุกมิตินะครับคุณผู้ชมเท่าที่เราจะทำได้กับข้อมูลที่เราได้ติดตามการสัมภาษณ์ของคุณโทนเองก็ดีการสัมภาษณ์ของบิ๊กเต่าเองก็ดีนะการสัมภาษณ์ของมาดามเก่งเองก็ดีนะครับและพยายามที่จะหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดเพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับสรุปสุดท้ายสุดเรื่องนี้มันจะต้องไปพิสูจน์กันในกระบวนการยุติธรรมว่าตกลงใครพูดจริงใครพูดเท็จโดยรายการไม่ได้ยืนยันข้อมูลใดทั้งสิ้นนะครับแต่หยิบยกจากสิ่งที่สัมภาษณ์และเอามาประมวลและมาวิเคราะห์กันต่อความเป็นไปได้ผมเชื่อว่าคำถามแรกๆที่คุณผู้ชมมีนะฮะก็คือเห็นภาพก่อนหน้านี้ระหว่างคุณโทนบางแคกับมาดามเก่งเนี่ยเหมือนสนิทชิดเชื้อรักกันดีนี่แต่ทำไมอยู่ดีๆแตกหักถึงขนาดนี้และที่สำคัญไปกว่านั้นคุณผู้ชมครับกลับกลายเป็นว่ามีชื่อบิ๊กตำรวจนะฮะที่รู้จักกันในวงการตำรวจและวงการสังคมไทยนี่แหละครับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยตัวละครหลักๆนะฮะคุณผู้ชมครับเส้นเรื่องเนี่ยมี4ท่านด้วยกันนะครับท่านแรกแน่นอนคุณโทนบางแคก็คือเซียนพระท่านที่2มาดามเก่งท่านที่3ครับท่านบิ๊กเต่าครับท่านจรูญเกียรติปานแก้วนะครับและอีกท่านหนึ่งคุณป๋องสุพรรณ4ท่านนี้แหละครับคุณผู้ชมเป็นเส้นเรื่องก่อนนะครับแต่2ท่านสุดท้ายนะครับมันเป็นผลพวงมาจาก2ท่านแรกนี่ฮะผังอย่างนี้ครับผังตัวละครคุณโทนบางแคเซียนพระเป็นหนี้300 ล้านอันนี้คือออกจากปากเขานะครับว่าใช่เขายอมรับว่าเป็นหนี้มาดามเก่งซึ่งเป็นนักธุรกิจนะครับปรากฏว่าก็มีการนัดนะพยายามที่จะนัดท่านบิ๊กเต่าเพื่อให้คุณโทนบางแคเนี่ยไปอธิบายว่าตกลงมันเป็นอะไรยังไงนะครับเรื่องราวของหนี้สินนะมีหลักฐานชัดเจนนะครับว่ามีการยอมรับสภาพหนี้อะไรกันเรียบร้อยเซ็นสัญญาเรื่องของรับสภาพหนี้กันไปแล้วก็อยู่ในกระบวนการก็พยายามที่จะแสดงความบริสุทธิ์โดยนะฮะผ่านการนัดหมายจากคุณป๋องสุพรรณเป็นตัวกลางในการนัดระหว่างคุณโทนบางแคและบิ๊กเต่าส่วนมาดามเก่งเองคุณผู้ชมครับท่านผู้นี้ไม่ได้รู้จักกับท่านบิ๊กเต่าท่านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วเป็นการส่วนตัวนะฮะไม่มีนะฮะแต่มาดามเก่งก็ติดตามแล้วก็ตามข่าวแล้วครับก็ชื่นชมนะฮะว่าท่านเป็นคนจริงตำรวจจริงเอาจริงนะฮะปราบปรามจริงก็มีการไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษก่อนหน้านี้นะครับเมื่อปีที่แล้วคุณผู้ชมครับซึ่งไม่ได้เป็นการนะจ้างที่เขาบอกนะฮะมีข่าวออกมาบอกว่าเนี่ยมีค่าคอมมิชชั่นให้นะถ้าช่วยตามหนี้ให้ได้ทวงหนี้ให้ได้เนี่ย30%อันนี้ท่านบิ๊กเต่านี่เดือดมากนะฮะออกมาตั้งโต๊ะแถลงแล้วว่าไม่เป็นความจริงเอาละเดี๋ยวผมจะไล่เรียงทีละเรื่องเพราะเรื่องมันซับซ้อนจริงๆคุณผู้ชมครับมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2565 สำหรับกรณีของมาดามเก่งและคุณโทนบางแค3มุมมอง3มิติวันนี้ครับท่านแรกครับมุมมองของตำรวจว่าท่านมองเรื่องนี้ยังไงครับท่านอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยนะครับสวัสดีครับท่านครับส่วนมุมนักอาชญาวิทยานั่งข้างๆผู้การแต้มเลยนะครับเป็นนักอาชญาวิทยาและอนุกตรเกี่ยวกับการพัฒนางานสืบสวนสอบสวนนะครับรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.กฤษณพงศ์ภูตระกูลอาจารย์โต้งครับสวัสดีครับและมุมของเซียนพระแน่นอนพูดถึงพระก็ต้องพูดถึงเซียนพระรู้ลึกรู้จริงและรู้บางอย่างคุณผู้ชมครับที่เขาบอกว่าพูดออกอากาศได้หรือไม่อย่างไรไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมพยายามจะนวดออกมาจากเขานะครับ ท่านผู้นี้รู้จักกันในนามนักแฟนพันธ์แท้นะครับคือคุณธนัทชัยวชิรศักดิ์ครับสวัสดีครับทำไมผมนั่งอยู่คนเดียวพี่จะได้ออกสะดวกไงฮะไม่ได้สองคนนั้นลุมเลยไม่ได้รู้ไม่ได้เป็นการพูดคุยกันพยายามพูดคุยกันนะครับแบบสบายๆเอาอย่างนี้
ผมเข้าคำถามแรกแน่นอนมุมตำรวจผมถามท่านผู้การแต้มแน่นอนนะฮะแล้วก็มุมนักอาชญาวิทยา แต่คุณนัดมารายการผมเป็นครั้งแรกนะครับทั้งสองท่านเคยมาก่อนหน้านี้แล้วเอาเป็นว่าถามตรงๆครับตัวละครที่อยู่กันทั้งหมดเนี่ยคุณรู้จักไหม ทุกคน และเกือบตอนแรกเมื่อคืนมีชื่อผมอยู่ข้างบนหัวชาร์ตด้วย เฮ้ย ใช่นี่ผมส่งให้กับน้อง เอาเหรอฮะ ใช่ใช่ใช่ตอนหลังแล้วตัวเลขเช็คที่ผมมีปัญหากับคนบางคนตรง 11 ล้าน อ๋อคุณก็มีปัญหา เช็ค ด้วย คน นะ ตัด 11 ล้านแล้วไม่ผ่าน ซึ่งมันเราคุยกันไปเรียบร้อยแล้ว คืออย่างนี้พี่เราจะเจอกันครั้งแรกใช่ไหมครับ อ่าฮะ ผมอุ้ยตายแล้วผมชอบนาฬิกาพี่จังเลยครับ โอเค ขอซื้อหน่อยได้ไหมครับ แต่ผมเขียนเช็คให้พี่ 5 เดือน อ่า แล้วพี่เอานาฬิกาให้ผมไปก่อน อ่า โอเคไหมครับ ถ้าเรารู้จักกันสนิทชิดเชื้อก็อาจจะนะอาจจะโอเค โอเค เป็นฐานที่เข้าใจครับ อ่า ถูกไหมฮะ อ่า ก็มันมาตั้งหลายร้อยแล้วคุณยังไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าแล้วคุณให้เช็คเข้าไปได้เอาของไปได้มันเป็นไปได้ไหมครับเพราะฉะนั้นพี่กับผมรู้จักกันแค่นี้มืดอย่างนี้ดีกว่าฮะผมเจอพี่แต้มตั้งหลายรายการฮะ อ่า ผมมั่นใจว่าผมซื้อแหวนพี่แต้มโดยเขียนเช็คให้พี่แต้มไม่ได้ ผมมั่นใจ อ่าฮะ เพราะฉะนั้นมันต้องมีอะไรที่มาการันตีคนที่ออกเช็คให้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นความเดือดร้อนของบุคคล เช่นผมอาจจะซื้อนาฬิกาพี่ซื้อแหวนพี่แต้มซื้อนาฬิกาของท่านอาจารย์โต้งแล้วผมทำเช็คเด้งใส่พี่ แต่ผมไม่ใช่ตัววงการถูกไหมครับ ผมเป็นปัจเจกกับบุคคลที่เป็นคนทำธุรกิจ อาจจะมีเหลี่ยมในการอยากจะทำหมุนเงิน โอเค แต่ไม่ใช่วงการพระเครื่องทั้งหมดเป็นแบบนี้ อ่า เพราะวงการพระเครื่องเขาใช้เงินสดพี่ แต่คุณกำลังจะบอกว่าเรื่องราวเนี้ยมันคล้ายๆแบบนี้เหรอ เขามันก็อย่างนี้เลยอะพี่ ตรงไปตรงมาเลย ก็พี่เจอผมอย่างนี้ผมเจอพี่แต้มตั้งหลายรอบ โอเค ผมเคยเจอท่านอาจาร โอเค ย์ก็ยังเขียนเช็คให้ไม่ได้เลย เอาอย่างนี้เรื่องนี้ผมขอถามแบบตรงไปตรงมาเลย คดีของคุณโทนบางแคกับมาดามเก่งที่เสียหายกันเป็นหลักร้อยล้านเนี่ย ครับ สรุปแล้วมันคือการซื้อขายพระที่ผิดพลาด หรือมันมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่านั้น ก่อนที่ผมจะไปที่ผู้การแต้ม ซื้อขายพระผิดพลาดมีแน่นอนครับ แต่ตามที่ในข่าวมีอ้างว่าคุณโทนตีมูลค่าทรัพย์สินไว้100 กว่าล้านแล้วเอาไปตีมูลค่าอีกทีนึงเหลือ40 ล้าน ผมถามพี่ก่อน พี่ไปลงรับจำนำแล้วกัน ผมเดือดร้อน ผมซื้อทองมา 83,000 บาทละ 83,000 ซื้อมา 10 บาท พี่ประกาศหน้าโรงรับจำนำพี่เลย รับจำนำ 75,000 จาก 83,000เป็น 75,000 ผมจำนำพี่ 10 บาท วันนี้ทองเหลือบาทละ 70,000 ผมต้องเพิ่มทรัพย์สินให้พี่ไหมครับงงไหมครับ ไม่งงใช่ไหมทองมีขึ้นมีลงใช่ไหมฮะพระเหวี่ยงกว่าทองอีกฮะแต่ถ้าคุณทนพิสูจน์ได้ว่าทรัพย์ตรงนั้นมีคนซื้อจริงอย่างนั้น คุณทนก็ไม่ได้ผิดใช่ไหมฮะเพราะแต่ละบุคคลชอบไม่เหมือนกันจ่ายไม่เหมือนกันพระองค์เดียวกันน่ะถ้าอยู่ในมือพี่แต้มเนี่ยอาจจะมีมูลค่ามาก เพราะพี่แต้มเป็นคนที่มีแบรนด์ที่แข็งและไม่ได้อยากจะขาย แต่ผมอะยังไงก็ต้องขาย แล้วผมอาจจะต้องขายเพื่อผ่านเช็คขายเพื่อเปลี่ยนหน้าเสือ โอเค แต่พี่แต้มบอกเฮ้ยผมไม่ขายพอไม่ขายมีแต่คนอยากได้ราคาสูงขึ้นเพราะฉะนั้นพระองค์เดียวกัน มันสวิงขนาดนั้นเลย เปลี่ยนมือกันราคาไม่เท่ากันนะครับ ไม่เท่ากันครับ นี่เดี๋ยวนะ คุณมารายการคุณให้เกียรติมารายการผมเนี่ยคุณ ค อ รับ อกมานี่คือพยายามที่จะพูดเซฟวงการพระหรือว่า ไม่ พูดเซฟใครอะไรกันหรือเปล่า ไม่ได้บอกว่าโทนถูกนะครับ โทนเป็นลูกหนี้ที่เริ่มต้นเป็นหนี้800 ล้าน ใช่ตามที่เขาพูดนะ วันนี้เหลือ อ่า 300 ใช้ไป 500 มีเจตนาใช้หนี้ไหมครับ ไม่ได้บอกว่าเขาถูก ไม่ได้บอกว่าเขาถูก ผมกับเขาสนิทกันชอบพอกัน แต่ไม่ได้บอกว่าเขาถูก เพราะว่าเรื่องลึกมันอยู่ที่บุคคลที่ 3 ด้วยที่เราไม่ค่อยได้พูดถึง ผมถามว่าพี่เก่ง ผมก็รู้จักแก รู้จักเหมือนกัน รู้จักก็รู้จักทุกคนหมดเลยครับ ผมรู้จักหมดทุกคนรู้จักแม้ว่าเขาก้าวมาวันแรกในวงการพระเครื่องยังไง รู้จักถึงนิ แม้ สั จะ ย ก้าว วิธีการ ยิบ เลยเหรอ ยิบ เอาอย่างนี้ไอ้ความยิบของคุณนี่คือลูกคุณปะ เนี่ย ใช่ไหม สนิทกันขนาดเนี้ยพี่คิดดูแล้วกัน แล้วเขาอะกับผมเจอกันตั้งแต่ผมอายุ 17 เขาอายุ 14อะห่างกัน5 ปี 5-6 ปีผมกับเขาอะผมเล่นพระ17 18 ผมเจอเขายังเป็นเด็กยังเจอเขาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ โอ้แสดง แล้วเขายืน รู้จักกัม เขายืนอยู่ในวงการนี้ได้แบบนี้ก็ผมว่าเขาก็น่าจะเป็นคนดีคนหนึ่งน่าจะแต่ไม่ได้บอกว่าเขาถูกนะ แล้วก็ไม่ได้บอกพี่เก่งผิดนะ อ้าวทัวร์ลงไหมเนี่ยไม่รู้ ผมกลางอ่ะแต่ด่าผมได้ไม่เป็นไร ผมก็ฟ้องใครไม่เป็น แต่เจอหน้าผมต่อยเอานะ โอ้ย แค่นั้นนะ ไม่เราไม่ใช่ความรุนแรง ไม่มี โอเคเดี๋ยวคงได้ไล่รายละเอียดเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับ ทำได้ครับ ท่านผู้การมองเรื่องนี้แน่นอนท่านผู้การวงการตำรวจก็กับพระก็คงนะก็คงไม่ได้หนีกันสักเท่าไหร่นะครับเพราะจริงวงการพระหลาย ๆ วงการก็จะเข้ามาผูกพันอยู่กับวงการพระนะฮะ ถูกต้อง ท่านผู้การแต้มมองเรื่องราวตรงนี้เป็นยังไงก่อนที่ผมจะใช้เวลาอย่างนี้นะฮะเนื่องจากว่ารายละเอียดมันเยอะเนี่ยผมจะค่อยๆเล่าไปทีละสเต็ปให้คุณผู้ชมได้ติดตามทัน เอางี้ดีกว่า อันนี้เซิร์ฟก่อนเอาเดิร์ฟก่อน ในความรู้สึกผมนะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องผลประโยชน์นะเรื่องผลประโยชน์ และความไม่ตรงไปตรงมาของผู้ค้าขายก็แล้วกัน ผมมองดู
ผมยังมองอยู่ว่ามาดามเก่งเนี่ยทำไมคนในกลุ่มพวกนี้ต้องไปลุมแกไอ้พวกนี้ลุมหมดนะ ลุมเลยเหรอ เอาลุมดิก็เอาไปขายพระจริงไม่จริงจ่ายเช็คไม่เช็ค ทุกคนไปลุมไปหลอกแกหมดอ่ะงั้นแกจะโดนศูนย์ไป1,200 ล้านยังไงแล้วผมถามคนสภาพนี้มึงจะรู้ได้ไงว่าพระแปลว่าเพราะจริงอะไรต่างๆมึงไม่เหยียบตีนกันเขาไม่เสียขนาดนี้หรอกถ้าคนรักกันชอบกันก็ต้องเตือนกันดิเอาเข้าใจไหมเอาละบอกว่าเป็นหนี้กันใช้ไปบ้างแล้ว คุณใช้ด้วยวิธีการใดจ่ายเช็คหรือเงินสด ไม่ใช่พวกนี้ใช้กันก็คือเอาพระไป แล้วก็ไปใช้กัน แล้วก็ตีพระราคาพระนี่ให้มันแพงคุ้มค่าไอ้อย่างนี้คุณไม่ได้ใช้นะเพื่อต้มทั้งสองด้วยนะผมไม่รู้ว่าเรื่องนี้เป็นไงนะแต่ผมยกตัวอย่างให้ฟัง อย่างสมมุติว่าผมไปหนี้พิทินไม่เอาตรงเขาแล้วกัน ผมหนี้พิทิน1,000 ล้าน ครับ ผมใช้พิทินบอกผมใช้ไปแล้ว500แล้วผมเหลืออีก ครับ 500ผมถามว่า500คุณใช้เงินสด หรือใช้วิธีการใด ไม่พูดนะ ผมก็เอาพระนี่แหละ เอาพระไปให้เอาของไปให้บอกนี่ราคาเป็นพันเพราะเผื่อราคานี้100 ล้านถึงหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยผมพูดให้ฟังมันสลับซับซ้อน ผมเนี่ยไม่เลยรู้จักใครแต่ผมมองว่าคนที่สูญเสียเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำนะ แต่คุณจะทำโดยวิธีการใดจะสลับซับซ้อนยังไงพวกนี้ผมมองว่าไม่ถูกต้อง อย่างนั้นแกไม่ถูกหลอกเยอะหรอก แสดงว่ามันมีคนที่ตั้งปั้นเรื่องคนที่ส่งเสริมคนที่ร่วมขบวนการ แกถึงได้เงินขนาดนี้โดนขนาดนี้ แสดงว่าผู้การแต้มมองในกรณีนี้ แต่ไม่ได้ยืนยันแต่มองกรณีนี้ว่าเหมือนกับว่ามันเป็นขบวนการหนึ่ง ก็คือ โดยอาจจะมีหลาย ๆ ตัวละครเพื่อที่จะมาหวังผลประโยชน์จากคนหนึ่งอย่างนี้แหละฮะ ผมไม่ได้บอกว่ามาดามเก่งแล้วผมรู้จักคนบางคนเนี่ยคุณรู้ไหมคนบางคนเนี่ยล่มไปเล่นพระนะพอรู้ไอ้คนนี้คนเศรษฐีนี่เล่นพระทุกคนมาลุมหมดเอาคนนี้ไปเสนอเอาของไปเสนอ แล้วคนที่นิยมพระบางทีเขาเชื่อพิทินดังนั้นเวลาของอะไรถ้าให้พิทินการันตีคนนี้ซื้อหมด และคุณรู้ไหมว่าไอ้ของที่นั่นเนี่ยเผลอๆปลอมก็มี อย่าบอกไม่ปลอมนะปลอมมีผมบอกเจ้าสัวคนหนึ่งเนี่ยมีคนไปขายพระเป็น1,000 กว่าล้าน ตอนหลังก็ไปตรวจสอบต้องคืนเงินเขาอะแล้วคืนไม่ครบด้วย เอ้ามีจริง มีดิ ชื่อนี้รู้เลย โอ้รู้เลย ก็คนพวกนี้มีไงก็ผมถามว่าแล้วเราจะไปบอกว่าเอ้ย โอ คน เค นั้นเจ้าทุกข์เขาเป็นงั้นไม่ใช่ ต้องด่าไอ้เพื่อคนที่ไปลุมเขาไอ้คนที่ไปหลอกเขาไอ้คนที่ไปโกงเขา เพราะเขาเนี่ยผมบริสุทธิ์ไงผมเนี่ยคุณเอามาผมเชื่อคุณหมดอ่ะ โอเค แล้วบอกว่าเขามีเล่ห์เหลี่ยมยังไง ผมไม่มี อ่าฮะ เจ้าทุกข์เนี่ยต้องไม่มีเล่ห์เหลี่ยม โอเค ไอ้คนที่ไปกระทำเนี่ยมีเล่ห์เหลี่ยม เพราะฉะนั้นผู้การแต้มกำลังจะบอกว่าวงการนี้มันมีแบบนี้ มีอยู่ มันมี แล้ว คนที่เป็นนายทุนคนที่มีตังค์แล้วก็จะมีขบวนการ งั้นเขาจะเรียกว่า ลัษณะ เหยียบตีนกันเหรอ โอเคไม่ได้พูดถึงกรณีนี้นะครับเพราะกรณีนี้คงต้องไปยืนยันในกระบวนการยุติธรรมต่อไปนะครับแต่ขออนุญาตก่อนที่จะไปที่อาจารย์โต้งเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมตามทันอย่างที่ผมบอก 4 ตัวละครหลักๆนะครับเอาเป็นว่าไทม์ไลน์สั้นๆนิดเดียวนะครับจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้นะคุณนัท ครับ อาจารย์โต้งท่านผู้การแต้มครับจุดเริ่มต้นคือปี 2565 ครับมาดามเก่งนะเธอเป็นภรรยาของอดีตเซียนพระรุ่นใหญ่ท่านหนึ่งนะครับที่ก็มีเงินทุนหนาแหละแล้วท่านก็วางมือไปแล้วนะครับสุดท้ายเนี่ยมาดามเก่งนะก็ให้สัมภาษณ์นะฮะอันนี้คือจากการสัมภาษณ์ของท่านนะฮะมาดามเก่งบอกว่ารู้จักกับโทนบางแคผ่านคนรู้จัก คือเริ่มต้นมาดามเก่งอยากจะขายรถเบนลี่กับทะเบียน49ก็คือ94ตัวคุณผู้ชมที่เล่นทะเบียนก็รู้อยู่แล้ว94ตัวนี่โห แพง ขายตังค์ มาก นะ ประมูล เป็น10 ล้านนะ เป็น10 ล้าน เป็น10 ล้านเลยนะครับคุณผู้ชมครับแต่เธอมีรถเบนลี่เนี่ยที่ใส่ทะเบียนอันนี้อยู่ ก็เลยอยากจะปล่อยคันนี้ของบริษัทมันอยู่ในนามบริษัทนะตอนนั้นที่เธอเล่านะก็เลยผ่านคนกลางคนหนึ่งที่รู้จักอยู่ด้วยกันกับคุณโทนบางแคพอดี ก็เลยบอกเฮ้ยเอาอย่างนี้งั้นขายเบนลี่เลยไหมคุณโทนเอาไหมคุณโทนบอกเอาไม่ต่อเลยสักคำ35 ล้าน ครับ เท่าที่เธอสัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์นะฮะคุณผู้ชมครับ35 ล้านแต่ขออย่างนี้นะมาดามเก่งคุณโทนบางแคบอกไงรู้ไหม 10 เดือนจ่าย เซ็นเช็คล่วงหน้า 10 เดือน ใบ ก่อน 10ต้องผ่านไป10 เดือนก่อน 10 เดือนก่อนแล้วใบแรกถึงจะทำงานได้ ถูก ในวาระ1 ปี นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าสมมติอาจารย์โต้งขายรถผม35 ล้านใช่ไหมครับผมซื้ออาจารย์โต้งนะครับแต่ผมเซ็นเช็คให้ใบละ3 ล้าน 5 10 ใบเป็น35 ล้านอาจารย์โต้งเก็บไว้ก่อนอาจารย์โต้งจะถือเช็คนี้ไปที่ธนาคารได้ก็ต่อเมื่อ10 เดือน เดือน ผ่านไปแล้ว ใช่ นั่นหมายความว่าอาจารย์โต้งใช้รถผม10 เดือนฟรีก่อนนะ ใช่ แล้วค่อยไปเอาเช็คเข้าใบแรก3 ล้าน 5อันนี้คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ก่อนที่เราจะขยายเพิ่มเติมผมถามอาจารย์โต้งสั้นๆนิดเดียวฮะแค่ประเด็นเนี้ยที่เซ็นเช็ค10 ใบละ3 ล้าน 5
และโทษเวลา10 เดือนนะถึงจะเอาเช็คใบแรกเข้าไปได้เนี่ยมันประหลาดไหมฮะ คือต้องเรียนไว้ครับว่าในประเด็นแรกคือ ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย ถ้าพอใจกันมีความคุ้นเคย มีการช่วยเหลือกันสนิทกันอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าอาจจะเคยมีบุญคุณอะไรช่วยเหลือกันมาอะไรเงี้ย แต่เท่าที่ผม แต่ ฟังเนี่ยเขาบอกเขาไม่รู้จักกันนะครับ แต่สองคือถ้าไม่รู้จักอยู่ดีมาอย่างนี้ ผมว่านี่ก็ไม่ปกตินะครับพี่ทินเพราะอะไรเพราะคนที่ต้องการจะขายเนี่ยขายทะเบียนเนี่ยนะครับ ก็รู้สึกว่าก็อยากได้เงินเลยไง แต่ขณะที่คนที่มาซื้อเนี่ยก็พูดง่ายๆก็มีเทคนิคนิดนึงชะลอการจ่าย ไม่ว่าจะหมุนเงินหรือว่าเงินยังไม่มีอันนก็ต้องไปพิสูจน์กันนะครับ ประการสำคัญคือพอเวลาครบชำระจ่ายเนี่ยเช็คใบแรกขึ้นเงินแล้วเนี่ยเด้งหรือไม่ถ้าไม่เด้งเช็คฉบับที่ 2 3 4จนกระทั่งฉบับต่อไปเนี่ยเด้งหรือไม่นะครับ เท่าที่ผมฟังสัมภาษณ์ทีมงานยืนยันกับผมทีนึงเพราะว่าข้อมูลมันเยอะเหลือเกินนะครับเท่าที่ผมฟังสัมภาษณ์คุณเก่งบอกว่ามันก็มีเด้งบ้างมีเด้งบ้างนะคะไอ้10 ใบนี่มีเด้งบ้างไม่ใช่ว่ามันเด้งทุกใบนะท่านผู้การแต้มมันมีเด้งบ้าง ต้องไปดูต่อพฤติการแบบเนี้ยทำมาครั้งแรกไหม กับมาดามเก่ง หรือไปทำกับเคสอื่นบ้างลักษณะคล้ายๆกันหรือแผนธุรกรรมที่คล้ายๆกันเพราะอะไรครับ ก็จะเริ่มสอดเจตนาว่าคนนี้ไม่ตรงไปตรงมาเพราะทั่วๆไปนะครับพี่ทิน ทั่วๆไป ถ้าเป็นแบบนี้นะครับแต่ต้องยอมรับอย่างหนึงว่าในวงการพระนี่ปกติผมไม่ได้เล่นพระนะครับพี่ก็คือเข้าใส่ความน่าเชื่อถือนะครับเช่นเซียนพระอยู่ท่านหนึ่งเนี่ยบอกว่าพระองค์เนี้ย1,000,000แต่พระอีกท่านหนึ่งดูเนี่ยเซียนพระบอกว่าองค์เนี้ยผมว่า500,000เต็มที่แล้วบางทีนะครับบางเคสเพื่อนผมเล่าให้ฟังเพราะว่าเขาก็เพิ่งไปเช่ามาบางทีเนี่ยเป็นพระเก๊สมมตินะครับแต่บังเอิญไปอยู่ในมือเซียนท่านหนึ่งเซียนเนี่ยระดับประเทศระดับตำนานแต่เซียนบอกว่าองค์เนี้ย5 ล้านทั้งที่สมมติเป็นพระเก๊นะครับ แต่ก็ด้วยความเครดิตไงของเซียนพระท่านนี้นะครับอย่างที่ หมายความว่าคนที่จะไปเล่นพระเช่าพระเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไรครับ1ความเชื่อก่อน2เวลาจะไปเช่าพระก็ต้องไปดูว่าไปเช่าอยู่กับใคร3เท่าที่ทราบเนี่ยก็จะมีใบเซอร์ให้ถูกไหมครับแล้วก็จะมีเงื่อนไขห้ามชำรุดห้ามตกแตกอะไรเงี้ยมาคืนแล้วจะตัดไปกี่เปอร์เซ็นต์นี้ใช่ไหมครับอันนี้ผมเสริมเลย จะเสริมใช่ไหม คุณยังไงคุณแล้วเดี๋ยวคุณหยิบกล่องนั้นมาผมจะเสริมว่าพอพี่ที่ท่านอาจารย์โต้งบอกว่าเซียนพระท่านหนึ่งตีราคาบอกว่าพระอันนี้1,000,000ใช่ไหมถัดไปอีกท่านหนึ่งบอก500,000ใช่ไหมง่ายมากฮะ1,000,000ใช่ไหมขายฮะซื้อไหมฮะง่ายไหมฮะถ้าบอกว่า1,000,000ก็ซื้อทีฮะถูกไหมฮะอย่างผมเนี่ยผมขออนุญาตเมื่อกี้ท่านก็บอกว่าการขายพระทุกการมีใบรับประกันถูกต้องไหมฮะนี่ฮะใบรับประกันผมเป็นกิโลเงี้ยฮะใบรับประกันผมอะโอเคเนี่ยที่ลูกค้าคืนมาพี่โทษนะพี่ดูตัวเลขก็เขาใช้เงินเขาต้องการใช้เงินไงโอเคเขาต้องการใช้เงินผมคืนเงินเต็มหมดเลยเนี่ยกี่ล้านนะพี่ดูดิโอเคเนี่ยคราวนี้ทุกคนเป็นอย่างนี้หมดพี่ได้เอาอย่างนี้คราวนี้คำถามคือพี่ทินอยู่ที่ใครเท่านั้นเองอยู่ที่ใครไปเจอใครเท่านั้นเองผมต่อพี่โต้งนิดหนึ่งเพราะพี่ทินถามพี่โต้งว่ามันแปลกไหมที่ซื้อราคานี้ไม่รู้จักกันผมว่าการซื้อขายบางคนเนี่ยไม่รู้จักกันหรอกมันรู้จักคนกลางไอ้คนกลางเนี่ยมันจะต้องเป็นคนที่เชื่อถือของสองฝ่ายถูกฮะใช่ไหมดังนั้นต้องไปรู้ว่าไอ้คนกลางที่แนะนำที่เอารถไปขายเป็นใครเพราะคนที่ขายเขาเชื่อใจไอ้คนกลางก็เลยแล้วเขาก็เชื่อใจคนกลางด้วยว่าไอ้คนกลางก็รู้จักไอ้คนนั้นแล้วคนนั้นอาจจะมีชื่อเสียงเขาเลยขายแล้วเขามั่นใจว่าอีก10 เดือนมันจะใช้อย่างนี้นะคุณผู้ชมผมต้องพักแล้วผมต้องพักจริงๆแล้วนะครับสักครู่เดียวสั้นๆนิดเดียวนะครับผมบอกจุดเริ่มต้นคือรถเบนซ์เล่คันนี้35 ล้านกับทะเบียนโฟ9นะครับคุณผู้ชมครับนั่นคือจุดเริ่มต้นแต่จริงๆหลังจากนั้นมันมียอดหนี้เข้ามาก็คือว่าขอเงิน100 ล้านเพื่อที่จะไปทำกล้องส่องพระอันนี้แหละฮะคุณผู้ชมเป็นจุดชนวนอีกอันหนึ่งที่เดี๋ยวมันจะเริ่มซับซ้อนแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วเดี๋ยวให้ทั้ง3ท่านวิเคราะห์นะครับพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะครับและคำถามที่ผมมีคำถามตัวๆคือทำไมคุณโทนบางแคถึงกล้าชนบิ๊กเต่าสักครู่เดียวครับแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป2แบรนด์ดังการันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณ
แดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคาย และวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานี คัดสรรสินค้าตัวท็อปพร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่ สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ แชมป์เซียนขจัดคราบ ประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาด รีดง่าย ไร้กลิ่นอับ กลิ่นหอม ถนอมใยผ้า ไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่ 10 บาท หาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขา ส่งตรงจากสวนเพชรบุรีถึงบ้านคุณ กับกล้วยหอมทองเกรดพรีเมียมระดับส่งออกมาตรฐาน GI ผลใหญ่เปลือกบาง กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ส่งตรงจากสวนเพชรบุรีถึงบ้านคุณ กับกล้วยหอมทองเกรดพรีเมียมระดับส่งออกมาตรฐาน GI ผลใหญ่เปลือกบาง ใครว่าไก่ต้มน้ำปลาหาทานยากเพียงแค่นำเข้าไมโครเวฟรอไม่นานก็อร่อยพร้อมทานทันที กับไก่ต้มน้ำปลาตราซุปเปอร์เอกผ่านกระบวนการต้มด้วยน้ำปลาเกรดคุณภาพ อร่อย นุ่ม เนื้อฉ่ำมาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติจัดจ้าน สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมครับจงไม่เถียงครับยังอยู่กับอาจารย์โต้นะฮะท่านผู้การแต้มแล้วก็คุณนัทนะฮะเซียนพระนะครับพูดคุยกันต่อคุณผู้ชมอย่างที่ผมเล่าไปว่าจุดเริ่มต้นนะของการรู้จักกันระหว่างคุณโทนบางแคนะฮะกับมาดามเก่งเนี่ยมันเริ่มต้นจากรถคันนี้เบนเล่กับทะเบียนโฟก้านะครับแล้วก็จะมีการเขียนเช็คเนี่ย10 ใบนะครับใบละ3.5 ล้านสุดท้ายเพื่อที่จะเป็นการซื้อรถคันนี้พร้อมทะเบียนในราคา35 ล้านนะครับคุณผู้ชมครับแต่จริงๆเนี่ยหลังจากที่เรื่องรถมันผ่านไปแล้วนะฮะมันยังมีเรื่องของการซื้อขายกล้อง2 พระ ครับ ใช่ไหมกล้อง2 พระนี่ผมก็ไม่ได้ ดัง เชี่ยว มา ชาก ญเท่าไหร่นะเป็นกล้อง ดังมาก 2 พระถูกต้องไหมครับ ซึ่งมาดามเก่งอ้างว่านะฮะตอนที่ผมฟังสัมภาษณ์เนี่ยผมสรุปรวมๆนะมันอาจจะมีรายละเอียดบางอย่างแต่ว่าอ้างว่าเหมือนคุณโทรมาพูดว่าเฮ้ยเนี่ยกำลังจะทำกล้องตัวเนี้ย100 ล้าน ครับ นะฮะสนใจไหมก็ขอยืมเงิน100 ล้านเพื่อที่จะเอา เอากล้อง ไปซื้อเอากล้องมา ไปลงทุนกล้อง ไปลง ที่ ทุ เยอน รมัน กล้องที่เยอรมันเพื่อเอากล้องเนี้ยมาขาย ครับ ถูกต้องครับเอามาขายเสร็จปุ๊บเนี่ยแต่ไปมากลายเป็นว่าเหมือนมาดามเก่งมารู้ที่หลังว่าเฮ้ยจริง ๆ ราคามันไม่ได้เป็นอย่างที่พูดหรืออะไรก็แล้วแต่นะกลายเป็นว่าเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ แต่กล้องมีกำไรนะครับ มันเป็นจุดเริ่มต้นของความหมดความเชื่อถือหรือเปล่า ครับ อันนี้คุณนัทรู้เรื่องนี้ป่ะ รู้ฮะ เอางั้นคุณเล่าสรุปหน่อยว่าเรื่องกล้องมันยังไงกัน ถาม แน่ ย้อนไป3 วิตัวกลางพี่ไม่สงสัยเลยครับว่าตัวกลางที่ทำให้โทนกับคุณเก่งเจอกันน่ะแล้วไปยอม35 ล้านแรกคือใครอ่ะแล้วตัวกลางคนนั้นก็เป็นคนจูงมาเรื่องกล้องนี้ด้วย เอาเหรอฮะ 100 ล้านบวก35 ล้านเป็น135 ล้าน แต่ยอดในข่าวบอกว่า800อีก600 กว่ามายังไงอันนี้ก่อน35 ล้านมีตัวกลางคนหนึ่งเดี๋ยวผมค่อยขยาย แต่100 ล้านมีการทำกันจริง แล้วผมรับรู้มาว่าคุณโทนอยากจะให้พี่เก่งเนี่ยร่วมลงทุน แล้วก็แบ่งกล้องไปในราคาทุนจำนวน ถ้าจำตัวเลขไม่ผิดเนี่ยไม่เกือบ1,000 ตัวหรือ 400-500 ตัว โอเค เอาราคาทุนไปเลย โอเค แต่ขอโทษพอมีการเปิดจองโอ้โหยอดจองถล่มทลายเลย กล้องมันขึ้นไปถึงตัวละ 22,000อะพี่ แค่ไอ้กล้องตัวนี้ตัวเดียว ก นะ ล้องเนี่ยบวกหนังสือเล่มหนึ่งไป โอเค 22,000จากราคาจอง 94 ตัวมั้งหรือ 84 ตัวนี่แหละ อ่าฮะ แล้วผมถามว่าอย่างเงี้ยชั่วโมงเวนั้นอ่ะมันน่าจะจบดีลกันแล้วถูกไหมฮะ เพราะว่ามันมีกำไรกันเกิดขึ้น กล้องรุ่นเดียวกันเหมือนกันที่คนละสีอะตัวละ 2,700 เองไอ้นี่ขึ้นไปถึง 20,000 กว่าถึง 10,000 กว่าบาท ล่าสุดผมได้มาผมยัง โอเค ขายได้ตัวละ 10,000 กว่าบาท โอเค เพราะฉะนั้นดีลตรงเนี้ยพี่มันเป็นดีลธุรกิจพี่แล้ว ก็คือไปยืมเงินมาจริง จริงแน่นอน เพื่อที่จะให้ไปลงทุน100 ล้าน แล้วพี่เก่งอ่ะเคยมาบ่นให้ผมฟังที่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วาน อ่า ว่าคุณโทนอ่ะไม่ยอมเอากล้องส่งให้ในราคาที่จะบอกในราคาที่บอกว่าทุน กับขายเขาตัวละ10,000 ตรงนี้ใช่ไหม ใช่นี่ ที่ เริ่มแล้วเริ่มแล้วตัวกับขายแทนที่สมมตินะ ทุนอาจจะ 3,500 สมมติก็ตอนแรกคุยว่าเดี๋ยวให้พี่ 3,500เลย ราคาทุน พอไปมาบอกให้ไม่ได้แล้วพี่ต้องให้ตัวละ10,000โกรธเลยคุณเก่งโกรธมาก เป็นจุดเริ่มต้น ใช่ ของ พี่ ความโกรธ ถูกต้องแล้วพี่สงสัยไหมว่า 35 ล้านมาเป็น100 ล้าน ใครเป็นคนค้ำประกันให้ไปเจอกับโทนในข่าวพูดชื่อผมขออนุญาตรู้จักกันมา40 ปี30 กว่าปี คนนี้เหรอ คุณอันนบล้วนพรรู้จักกับผมเนี่ย30 กว่าปีที่แล้ว ยังคบกันหากันอยู่ ชื่อเล่นในวงการพระเครื่องชื่อพี่ตีตื่น พี่ตีตื่น เป็นอะไรกันกับคุณเก่ง ไม่รู้ก็คนรู้จัก ก็เขาคุณเก่งร่ำรวยจากบริษัททำโรงเหล็ก องค์เหล็กฮะ โอเคเป็นอะไรยังไงไปเจาะกันเอาเอง เสร็จปุ๊บในช่วงโซเชียลไปไหนไม่ได้ Facebook โด่งดัง TikTok ยังไม่มา Facebook โด่งดังเสร็จน้องหนึ่งมาหาหนึ่งไลฟ์สด
ครับ คุณเก่งเอฟพระน้องหนึ่งเป็น10 ล้าน แล้วเดินทางมาเอาพระ ผมเจอตั้งแต่วันแรกที่มาเหยียบที่ร้านน้องหนึ่งเลย โอเค ปุ๊บคุณอนบล้วนพรก็อยู่ที่ร้านน้องหนึ่งเพราะเป็นในทุน เป็นคนออกเช็ครับแรกเช็คให้กับน้องหนึ่ง โอเค ก็เจอคุณเก่ง โอเค พร้อมกันระหว่างที่ผมคุณอนบน้องหนึ่งก็เจอกัน แล้วก็คุณอนบก็ไปเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวแบบพิเศษให้กับคุณเก่ง คนนี้แหละคือคนกลาง คนนี้คือคนกลางคุณอนบก็เลยลากไปเจอเซียนพระทั้งหมดที่คุณรู้จักเนี่ย โอเค อ่ะเพราะฉะนั้น อ่า คุณโทนเนี่ยเป็นน้องรักคนหนึ่งของคุณอนบเหมือนกัน ซื้อขายคุณอนบผมว่าเกิน500 ล้านอ่ะคุณโทนคุณอนบส่วนตัวน่ะ อ่าฮะ เพราะ3-4 ปีมันรู้จักกันมานานแล้ว โอเคข้อมูลถึงตรงนี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับ พอข้อมูลถึงตรงนี้ท่านผู้การแต้ม ผมถาม ในมุมตรงนั้น ผมถามคำเดียว ฮะ คุณขายจาก 2,000 กว่า คุณขายร่วม 20,000เนี่ย ฮะ แล้วคุณทำไมไม่ใช้หนี้เขา นั่นไงนี่แหละ คุณอย่าไปคิดว่า เอ้ยทำไมว่าเขาจะต้องมีปัญหา ก็คุณเอาเขาไป คุณขายได้กำไรนี่ประมาณ 8 เท่านะ 2,000 ถ้าขาย10,000ได้กำไรอีก4 เท่า ถ้าขาย 20,000 ได้กำไรเป็น10 เท่านะ หลายเท่าอ่ะฮะ แล้วสมมติคุณเอาไป100คุณขายได้500นะแล้วคุณทำไมไม่ใช้หนี้เขา100ผมไม่ได้มองว่าจะเป็นยังไงจะอะไร ผมมองว่าทำไมคุณไม่ใช้หนี้เขาแล้วพอไม่ใช้หนี้เขาต่อไปคุณใช้หนี้โดยวิธีการใดตีเช็คไหม ต้องแยกกันก่อนนะไอ้100 ล้านที่ที่ไปลงทุนเนี่ยแล้วบอกว่าจะขายไอ้กล้องเนี่ยในราคาทุนเนี่ยถูกต้องไหมฮะตกลงมันไม่ได้ซื้อในราคาทุนอันนั้นมีคนละเรื่อง ผมว่าถ้าเกิดมัน ถ้าสมมติคุณทนขายได้หมดจริง ๆ อย่างที่บอกเนี่ยคุณก็เอากำไร มาขาย ก็มา ขาย มาคืน หรือถ้าอย่างน้อยก็เอาละผมขายไปได้ไม่ได้ ผมเอาทุนคืน ผมว่าเรื่องไม่มีปัญหา แต่ท่านผู้การแต้มเลยถามว่าทำไมไม่คืนหนี้ตั้งแต่ตอนนั้น ทำไมไม่คืน อันนี้ผมก็ไม่ทราบ แสดงว่าตัวตนคนเป็นไงกันนะทำไมไม่คืน และถ้าคืนตีเช็คก็ว่าเช็คเด้งหรือเปล่าหรือเอาของเอาพระไปให้ราคาถึงนั่นหรือเปล่าก็ต้องไปดูนี่ผมไม่รู้นะมีอย่างนี้หรือเปล่า แต่ผมมองประเด็นเลยว่า คุณทำไมไม่คืนเงินเขากำไรมหาศาลอย่างเงี้ย เอาประเด็นนี้เลยประเด็นแรกเลย มันถึงมีเรื่องไง ถ้าคืนก็จบ จบ อาจารย์โต้งความคิดเห็นนิดนะฮะถ้าเป็นคำถามที่ดีนะทำไมไม่คืนเขาอาจจะไปต่ออะไรหรือยังไง ครับ ใน ก็ มุมนักอาชญาวิทยามองไงครับ ครับในเป็นแรกคงต้องไปดูแน่นอนตำรวจก็ต้องอาจจะไปสอบปากคำครับ สอบ ถูกค ถา รั ม บ ว่าทำไมคุณถึงไม่คืนเงินที่ไปยืมมาแต่แรก หรือเงินไปลงทุนอะไร แล้วทางมาดามเก่งนะทราบประเด็นนี้ไหมทราบมีการติดตามทวงถามไหมนะครับแต่ที่ฟังจากทางพี่นัทพูดเมื่อสักครู่แบบเหมือนกับว่ามาดามเก่งทราบใช่ไหมครับ ทราบแต่ว่าทางนี้ไม่ยอมคืนเป็นประเด็นคำถามได้สองคือแล้วที่บอกว่าสิ่งที่มีการลงเงินไปแล้วเนี่ยเอาไปลงทุนเนี่ยเรื่องกล้อง แล้วไปลงทุนอย่างอื่นต่ออีกไหมแล้วเงินที่ได้อย่างอื่นเนี่ยตกลงได้มาคืนอีกหรือไม่ ถูกครับ ผมว่าประเด็นตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่เราต้องพิสูจน์กันว่าตกลงจะสะท้อนตัวตนว่าตกลงคนพูดเนี่ยเป็นไปตามนั้นจริงหรือไม่นะครับ และที่สำคัญที่สุด ถ้าคุณไปซื้อของเขาสมมุติว่าบอกว่าไปซื้อต้นทุนราคา 2,700 จากเยอรมัน ครับ ถ้าตำรวจเขาไปสืบค้นได้ว่าคุณซื้อไม่ถึงนี่คุณ ครับ โดนช่อโกงนะ หลอกลวงแสดงความเท็จนะโดนช่อโกงตั้งแต่แรกด้วยนะ ครับ เอาละแต่จะหมดยุคความไม่ยุคความถ้าเกิดเขามารู้ทีหลัง เกิดไปตรวจสอบเมื่อวันทั้งวันนี้เกิดว่าเอ้าราคามันไม่ตรงกับที่คุณพูดนะจะโดนช่อโกงอีกนะช่อโกงเงินนี่เป็น100 ล้านนะใช่ไหมเพราะถ้าคุณผมบอกผมไปซื้อเนี่ยไปซื้อที่เยอรมันบอกตัวละ 2,700 แล้วถ้าเกิดตำรวจเขาไปสืบค้นจากบริษัทนั้น เอาไม่ใช่ขาย 2,700 2,200 ของพันเดียวเงี้ย พันเดียว คุณกินตัวนี้ไปหัวคิวไปอีก1,700แล้วนะ อันนี้จะโดนเรื่องของ ช่อโกงนี่แสดงข้อความเป็นเท็จหลอกลวงแสดงข้อความเป็นเท็จที่ปกปิดความจริงที่แจ้งและได้ถึงไปถึงทรัพย์สินน่ะโดนอีกนะอย่าไปดู อันนี้มันจะซ้อนอีกนะมันจะเป็นคดีที่ซ้อนงอกขึ้นมาจากที่ตอนนี้เป็น เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคุณทำไปเขาไม่รู้ แต่ตำรวจถ้าไปสืบสวนแล้วไปขอผลอะไรเงี้ยแสดงอายุความเพิ่งเริ่มนะเพราะผมเพิ่งรู้นะโดนช่อโกงนะ โอเคเอาอย่างนี้คุณผู้ชมครับจากเรื่องนี้มันก็เลยบานปลายเดี๋ยวผมขอเล่าข้ามไปนิดนึงนะครับก็คือมาถึงจุดที่หนี้มันพอกพูนขึ้นมานะครับคุณโทนก็พยายามที่จะประนอมหนี้ด้วยการเอาทั้งอาคารใช่ไหมสำนักงานของ อา เขา คารเขาทำเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วมีพระอยู่ข้างในด้วย และอันเนี้ยเอาไปค้ ใช่ ำรวมถึงพระเครื่องอยู่ชุดหนึ่ง ใช่ เอาไปค้ำนะมันมีหนี้อยู่2ก้อนนะมีหนังสือประนอมหนี้อยู่2ฉบับฉบับแรกคือ120 ล้านอีกฉบับหนึ่งคือ180 ล้านเท่าที่ผมฟังคุณโทนให้สัมภาษณ์นะครับคุณผู้ชมอันหนึงคือ120อันหนึงคือ180เอาละที่มาที่ไปของหนี้จำนวนเนี้ยมันมีการซื้อขายมันมีการกู้กันมาตลอดนะเนาะมันก็คงจะ
พอกคูณมาสุดท้ายจาก800ล้านที่เขาอ้าง ใช่เหลือ300 เหลือ300จาก800เหลือ300เนี่ยแบ่งออกเป็น2ก้อน ครับ ก้อนหนึ่งคือ120 อีก ก้ ก้ อ อน น ห หนึ่ นึ่ง ง คือ 180 180 ครับ มันมีประเด็นหนึ่งที่ว่าอาคารที่เขาเอาไปค้ ครับได้แค่ำ60 60 ล้าน ครับ พระที่เอาไปบอกว่าเนี่ย 100 กว่าล้านเหลือ เขาบอกว่า 40 เนี่ย ล้ จริงๆอ่ะผมขายมีคนขายผมเนี่ยประมาณ 400-500 ล้านนะครับ ครับ ไม่เป็นไรพี่เก่งเอาไปเลย เอาไป ค้ำได้เลย ค้ำไว้ก่อน มันเกินหนี้อยู่แล้ว ครับ ใช่ไหมมันครอบคลุมหนี้180 ล้านอยู่แล้วพี่เอาไปเลย แต่สุดท้ายพอมาดามเก่งเอาพระไปให้ผู้รู้ไปประเมินจริง ๆ ปรากฏว่าราคาเหลือแค่ประมาณ 40 ล้าน 40 ล้าน 50 ล้านไม่เกินนั้น ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมมันเหลือแค่นี้อะ โอเค เพราะคุณเก่งบอกว่าดิฉันก็ไม่ใช่เซียนพระ ครับ พอรู้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณเก่งก็พยายามติดต่อคุณโทนแล้วบอกเฮ้ยคุยกันหน่อย ให้เอาของมาเพิ่ม เอาของมาเพิ่มให้มันครอบคลุมมู ข ล องที่ ค่า เข้าใจ นี่ ที่เห็นเด่นชัดก็คือนาฬิการถ นั่นแหละ มันง่ายหน่อยในการประเมิน นั่นแหละมันก็เลยเอาอย่าง มันเล นี้ ยเกิดประเด็นนี้เกิดขึ้น มันก็เลยเกิดประเด็นขึ้นมา แต่ฟังคุณโทนบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะไอตอนที่ผมเอาพระให้เนี่ยชุดเนี้ยผมไม่ได้เป็นคนประเมินนะครับอ้าวไม่ตรงกันละในวันนี้คุณโทนเขาพูดเองนะ อืม คนที่ประเมินก็คือเซียนพระที่มากับคุณนี่แหละ ก็คือ เป็น ตัวกลางที่ผมพูดถึง แล้วผมเมื่อกี้ผมย้อนไปที่อาจารย์โต้งใช่อาจารย์ต้องบอกว่านี่มันแรก35บวก100เป็น135แล้วอยู่ดีๆเขาต้องลงทุนอย่างอื่นหรือเปล่าถูกต้องไหม ครับ เนี่ยอาจารย์โต้งเนี่ยเสริมเลย อ่า พี่เก่งเนี่ยด้วยความเคารพพี่เก่งนะครับก็เคารพจริงๆนะครับไม่ได้อะไรอย่าฟ้องผมนะครับ อ่า ผมรู้ว่าพี่เก่งไปลงทุนให้บุคคลคนหนึ่งทำแบรนด์เนมแล้วบุคคลคนนั้นโกงพี่เก่งไป60 ล้าน อ่า พี่เก่งยังให้ผมช่วยตามให้หน่อยเลย ตามไปถามว่ามันจะคืนไหมอะไรเงี้ยพี่เก่งอาจจะโยกตรงเนี้ยมาให้โทนแบรนด์เนมอ่ะมันเลยเกิดขึ้นระหว่างการทำแบรนด์เนมอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานของผมเพราะผมอยู่ในเหตุการณ์นี้เลยพี่เก่งประสานโดยตรงกับพี่อุ๊มาอันนี้พี่เก่งโยนให้นี่60 ล้านนะไอ้นี่กินหรูอยู่สบายอวดพี่เก่งด่าพี่เก่งด้วยคนเนี้ยแล้วให้ผมไปตามให้นิดนึงผมก็ไปตามให้ไปตามให้แต่ไม่สำเร็จนะผมไม่ตามเพราะว่าไม่รู้จักมันอ่ะแล้วก็แบรนด์เนมก็มาอยู่ตรงนี้กับรถใช่ไหมฮะเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นก็มีการลงทุนคุณโทนอ่ะพอได้รถตรงนี้ไปหลายมีไม่ใช่คันนี้นะครับมีหลายคันคุณโทนเปิดเต้นรถสปอร์ตคาร์ด้วยซูเปอร์คาร์ด้วย เงินตรงนั้นมันเลยเพิ่มพูนด้วยหรือเปล่า แล้วมีการลงทุนทำพระหลายชุด ไม่ใช่แค่นี้คุณโทนมีการทำพระทำหนังสือ โอเค มั มันก็เลยเป็นที่มาแต่เอาเป็นว่าตอนเนี้ย ถูก เนื่องจากว่ารายละเอียดมันเยอะผมก็เลยสรุปรวมที่มัน ถูก เป็นประเด็นอยู่ณตอนนี้ก็คือไอ้300 ล้าน ถูกฮะ ซึ่งแบ่งออกเป็น 120 กับ 180เนี่ยที่คุณเก่งกำลังอ้างบอกว่าไอ้พระที่เอามาให้เนี่ย มันไม่ cover ที่ประเมินอ่ะคุณประเมินมา 400-500 ล้านอ่ะท่านผู้การ ครับ คุณเก่งก็ยืนยันว่าไอ้คนที่ประเมินก็เป็นคุณโทนแหละเป็นคนบอก ก็คน นี่แหละมีคนมาซื้อ 400-500 ล้านอันนี้แป๊บนึงนะครับ 400 ล้าน แต่วันนี้คุณโทนบอกไม่ใช่ผมไม่ได้เป็นคนประเมินคนที่เป็นคนประเมินเนี่ยคือคนของที่มาด้วยกับคุณนี่แหละ ใช่ครับ เป็นคนประเมินเพราะฉะนั้นอ้าวแล้วเรื่องไหนมันเรื่องจริงแล้วครับคุณผู้ชมพักสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์กันต่อครับสักครู่เดียวครับ ฉลองครบรอบ 5 ปี ถกไม่เถียงแฟนรายการตัวจริง ห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียม คุ้มสุดๆ เพียง 799 บาท คุณจะได้รับไอเทม 4 รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผมถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอุ้ยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซ็ตสุดกวน เอาไปแปะให้สะใจ สั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย ช้าหมดอดแน่นอน น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียว ยามี ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดี เราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับ น้องฝันดีจะทำอะไรน่ะ เธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอ ว้าว ถึงจะร้องเพลงไม่ได้ แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยม พร้อมกับเพื่อนๆของเธอ ด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครอง และที่สำคัญที่สุด เธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วย
เมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จ เราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะ อย่ายอมแพ้นะครับ จำไว้นะคะเด็กๆ ทุกปัญหามีทางออกเสมอ ขอแค่เราไม่ยอมแพ้ ดูนิทานย้อนหลัง อ่านอีบุ๊กสนุกๆ ทำตารางเรียนออนไลน์ฟรี ค้นพบโลกแห่งจินตนาการไร้สิ้นสุดได้ที่ terodigital.com/kidsfun แล้วเจอกันนะ น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียว ยามี ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดี เราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต เครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ รถหรูต่อพี่ กลับมานะครับถูกไม่เถียงในช่วงนี้นะครับยังอยู่กับเซียนพระนะฮะคุณนัทแฟนพันธ์แท้นะครับรวมถึงท่านผู้การแต้มและอาจารย์โต้งนะครับเอาแหละอย่างนี้คุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกเรื่องนี้มันเป็นมหากาพย์เขาใช้กันอย่างนี้นะมหากาพย์ยาวๆนะอาจารย์โต้งรายละเอียดเยอะก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับสองฝ่ายเพราะว่าสุดท้ายสุดเนี่ยมันอยู่ที่พยานหลักฐานและกระบวนการยุติธรรมในการที่จะไปพิสูจน์ว่าสรุปแล้วใครพูดจริงใครพูดเท็จถูกต้องไหมครับแต่ที่แน่ๆประเด็นที่ผมโฟกัสอยู่นะครับก็คือยอดหนี้ที่มันเกิดขึ้นจริงที่เขายอมรับทั้งสองฝ่ายก็คือไอ้300 ล้านก่อนจาก300 ล้านแล้วบอกว่า500 ล้านอ่ะคุณ800 ล้านอ่ะคุณโทนก็เป็นคนพูดวันนี้นะว่าจาก800 ล้านเขาจ่ายหนี้ไป500 ล้านเหลือ300 ล้านไอ้ตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวทดไว้ก่อนนะฮะว่ามันขึ้นไป800 ล้านได้ไงทดไว้ในใจก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวไล่กันประมาณ3 วันยังคงไม่จบ ไม่หมด เอาเรื่อง300 ล้านที่เป็นข่าวก่อนเป็นประเด็นก้อนหนึ่งสัญญาหนึ่งเพราะเขาบอกเซ็นสัญญารับสภาพหนี้นะครับอันนึงคือ120 ล้านอีกอันนึงคือ180 ล้านโดย120 ล้านเนี่ยคือมีตึกเป็นตัวค้ำอาคารสำนักงานเป็นตัวค้ำส่วน180 ล้านมีพระชุดหนึ่งเป็นตัวค้ำซึ่งผมขอโฟกัสที่พระนี่ก่อนเพราะมันเป็นประเด็นดังมากคุณเก่งบอกว่าเธอรับพระนี้มา เพราะว่าทางด้านของคุณโทนบอกว่านี่ไงพี่มีคนจะซื้อผมเนี่ย400-500 ล้านในตรงนี้พี่เอาไปเลยเอาไปค้ำเลย180 cover แน่ๆครอบคลุมแน่ๆแต่วันนี้คุณโทนบอกว่าผมไม่ได้เป็นคนประเมินพระนะผมไม่ได้เป็นคนประเมินนะคนที่ประเมินคือคนของคุณที่มากับคุณนะแล้วมาประเมินนะวันนั้นและคุณโทนก็ถามกลับว่าแล้วถ้าคนที่คุณมาด้วยที่ต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระแหละครับถ้าประเมินไม่ถึง180 ล้านอ่ะจะให้ไปทำไมจะให้ไปทำไมเขาจะเอาไปทำไมจะตกลงไหมซึ่งเรื่องนี้มันนานแล้วนะใช่ไหมฮะเรื่องนี้มันนานแล้วถูกไหมครับแล้วทำไมเพิ่งเกิดขึ้นวันนี้ท่านผู้การแต้มวิเคราะห์หน่อยครับคืออย่างนี้เวลาก็จะประเมินเนี่ยพระที่มีการประเมินเนี่ยมันพอกับหนี้สินกันไหมหลักการถูกถ้าพอหนี้สินมันก็ไปได้เพราะเอาละไปขายต่อไปจะขาดทุนกำไรนั่นเป็นเรื่องส่วนหนึ่งครับ2คนที่ประเมินใครเอาละผมมองในตรงๆไปมาดามเก่งไม่ได้ประเมินแน่เพราะแกไม่มีความรู้แกบอกเลยว่าคนที่จะประเมินเอาละทางนี้บอกว่าคุณโทนบอกคนที่มาด้วยตอนนี้คนที่มาด้วยเอาละถ้าบอกว่าเป็นแฟนของคุณเก่งแล้วคนนี้เขาจะประเมินให้แฟนเสียเงินทำไมให้ขาดทุนทำไมน่าคิดทำไมผมยกตัวอย่างนี้แล้วกันผมมีคนบอกผมมันมีกระบวนการจะกลุ่มพวกนี้หรือเปล่าไม่รู้มีวันหนึ่งคุณเป็นมาดามเก่งผมไปบอกมาดามเก่งว่าเนี่ยมีคนจะขายพระ50 ล้านขายได้แน่กำไรเป็น70-80 ล้านคนนี้ก็เอาเงินให้ไปได้พระมาพอได้พระมาไอ้คนติดต่อคนเนี้ยไปบอกว่าพระคนนี้จะมีซื้อ60 ล้าน70 ล้านโอ้กำไรทันทีเลยทันทีดิแกก็ต้องให้ไปใช่ไหมพอให้ไปปุ๊บผมนี่แหละตีเช็คไป70 ล้านไม่ได้เงินแล้วได้กระดาษไปพอได้ไปไอ้นี่เอาไปขายอีกทีถ้าได้อีก50 ล้านปรากฏไอ้คนนี้นะได้ทั้งกำไรทั้งตอนซื้อตอนเอามาขายกับคนนี้นะแล้วดันเอาไปขายจริงอีกก็ได้กำไรอีกตอนนั้นคนที่ทุนเนี่ยได้กระดาษไปนะเท่ากับว่าพี่ได้กระดาษผมก็ซวยกระดาษไปเดียวนี่มันแล้วผมเสียตังค์ไป50 ล้านก่อนต้องตุนเรื่องหมดไงไม่ได้ซวยพี่ถ้าพี่เขาผ่านเช็คก็พี่ซวยไงก็ไม่ผ่านไงคันนี้พอไม่ผ่าน
ก็อย่างที่ผมบอกพี่ไง โอเค เราเจอกันเนี่ยสาม โอเค คนเนี่ยเราเจอกันผมเขียนเช็คซื้อของพี่ได้ไหมล่ะไม่ได้ แล้วมีใครมาค้ำให้พี่ให้ผมเขียนเช็คซื้อของพี่ได้หรอ ผมเข้าใจคุณกำลังจะบอกแล้วกำลังจะบอกว่าไอ้คนที่เป็นคนรับประกันการันตีคนนี้แหละ แล้วมันมายังไงตั้ง8-9 คนอ่ะผมถามว่าพี่ทุกท่านเปิดร้านทองเหมือนกันหมด คนนี้โดนปล้นคนนี้โดนเปลี่ยนทอง คนนู้นโดนกระทงทอง มันใช่แก๊งเดียวกันไหม ผมไม่รู้นะ ผมมองว่าผู้หญิงคนเนี้ย ใจถึง เหมือนเนื้อคนหนึ่งและไอ้พวกนี้เป็น โอเค กลุ่มหมาป่า ได้ ที่จะไปขย้ำ ท่านผู้การแต้มผมขออนุญาตไปที่ออนไลน์ของเราตอนนี้ฮะสแกน QR Code นะครับเทโรดิจิทัลใน YouTube Facebook ถกไม่เถียงนะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์ต้องวิเคราะห์มุมนักอาชญาวิทยาเดี๋ยวเราพูดคุยกันต่อรายละเอียดเยอะเหลือเกินนะครับแต่ที่แน่ๆในเนี้ย ครับ ผมได้ข่าวมาว่านะ1 ใน 9 คนที่เป็นเซียนพระที่ไอ้นั่นน่ะที่ถูกเป็นข่าวตอนเนี้ย ครับ โดนกระทืบหนักด้วย เพราะอะไรยังไงมี เกือบตาบอด เกือบตาบอดด้วยนะฮะไปต่อกันในออนไลน์ครับสำหรับทีวีขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ เจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับ เลือกสิ่งที่ใช่ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้น เลือกสิ่ง พี่เก่งเขียนเช็คมาให้พี่เก่งเขียนเช็คนะเพื่อนผมจ่ายเงินสดนะ54 ล้านพอ60ปุ๊บพี่เก่งเอาไปขายให้ต้อมได้กำไร10 ล้านภายใน1 นาทีให้ต้อมเขียนเช็คมาให้ต้อมทำเด้งใส่พี่เก่งแต่เด้งใบที่3ที่4นะ อ๋อใบแรกๆ แต่พี่เก่งอ่ะเด้งคนนี้เนี่ยใบแรก แล้วไปแจ้งความคนนี้ว่าร่วมมือกับไอ้ต้อมทั้งที่คนที่เสียตังค์ไป50 ล้าน คือเรื่องราวเป็นประมาณนี้ จะขึ้นเป็นผู้ว่าการกีฬาอยู่เนี่ย โอเคอันนี้คือเป็นนามสมมติ นามสมมุติ อันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นใช่ไหมว่าเป็นอย่างนี้ยกตัวอย่าง ใช่ โอเคมันถ้าจะทำมันมีวิธีการทำ มีวิธีการ ไม่มีหลายอย่าง และอีกเคสหนึ่งนะน่า เดี๋ยว ลอง ตอนนี้เราออนไมค์อยู่นะครับ ตอนนี้ออนไมค์อยู่ โอเคอย่างนี้คุณผู้ชม ผมให้ทิป ดมได้ ดมได้ฮะคุณต้องการดมแล้วมีคนถามด้วยคุณใส่จงกระเบนทำไมเนี่ยอันนี้ อ๋อผมเป็นเอกลักษณ์ครับเป็นเอกลักษณ์ครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้การแต้มวิเคราะห์ต่ออาจารย์โต้งวิเคราะห์เสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะไล่ทีละอย่างไปต่อนะเอาแค่เรื่องพระนี่ให้จบก่อนนะไอ้ที่ต้องพิสูจน์ยังไงมุมของตำรวจ ว่าตกลงใครเป็นคนพูดแต่ท่านผู้การแต้มพูดนี่ค่อนข้างน่าสนใจนะบอกเฮ้ยถ้าสมมติคนที่มาเนี่ยคนที่มาดูพระเนี่ยเป็นแฟนกันน่ะมันเมคเซนส์ไหม ขออนุญาต เดี๋ยวอาจารย์เสริมได้แป๊บหนึ่งเพราะตอนนี้ยังไม่ออนไลน์ ครับ หมายถึงออนไลน์แล้วออนไลน์แต่เขากำลังจัดของอยู่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหน คุณผู้ชมออนไลน์ ผมขอออนทัวร์แป๊บหนึ่ง คุยกันก่อนขอออน อ๋อ อะไรนะจะต้องอะไรนะ ให้จัดรายการแทน เหมาะสมครับเหมาะสมโอ้มังกรทองนี่ดีจริงๆเหมือนแล้วแปลกอ่ะอาจารย์โต้งกับพี่แต้มสงสัยไหมโดน35 ล้านแรกแล้วนะแล้วมาโดนอีก100อย่างเงี้ย ครับ แล้วแม่งไหลไป600ได้ไงวะ ครับ ไหลไป600นี่อันนี้แปลกชิบหาย ไอ้600เนี่ยไม่จริง แม่งโคตรแปลก ไม่600เป็นเรื่องเมคราคาของ ไม่ วันนี้นะมัน พี่ จ่ายไป พี่แต้มเอาเรื่องจริงนะที่ผมได้ยินมาเอาวันนั้นเลยนะ พี่ อันนี้อันนี้ออนไลน์ป่ะออกพูดไปผมมีเสียงออกป่ะ 100ครับ100 มีคนได้ยิน ลับมากเลย มันเป็นเรื่องลับมาก เป็นเรื่องคนอื่น800มันแค่500โดยคนอื่นด้วยแต่มันเขาพูดรวมไปเพื่อให้ตัวเองดี ผมอะที่ผมรับรู้ชัดๆเลยอะตอนนั้นอะ เป็นไงครับพี่น้องออนไลน์ต่อกันเลยตอนนี้ไม่ต้องมีเบรกแล้วผมก็จะไหลไปแล้วละมีโทษทีเมื่อกี้นี่อยู่ในทีวีมันต้องเบรกโฆษณาผมเลยต้องกระชับในหลายๆประเด็น กลับมาเลย 5 4 3 2 กลับมากันต่อนะครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับยังอยู่กันครบหน้าครบตานะครับท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยนะครับอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.กฤษณพงษ์ภูตระกูลนะครับนักอาชญาวิทยาและอนุกตร.เกี่ยวกับการพัฒนางานสืบสวนสอบสวนนะฮะอาจารย์โต้งนะครับและแน่นอนเซียนพระชื่อดัง และที่เขาบอกเขารู้จักทุกคนที่อยู่ในภาพตอนนี้ที่เป็นประเด็นนะฮะกับกรีโทนบางแคกับมาดามเก่งนะครับคุณธนัทชัยวชิระศักดิ์หรือว่านัทแฟนพันธ์แท้นะครับเอาละ อะไรครับผมคุณออนไลน์ครับ โอเค รู้จักพี่เพราะ
9 คนใช่ไหม ฮะรู้จักหมดเลยป่ะ 4 คนเป็นหนี้ผม20 กว่าล้านนั่นน่ะ เฮ้ย รู้จักไหมพี่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เอ้ยเราให้ส่งรูปเช็คมาที่ได้ เดี๋ยวก่อนพี่นัทเดี๋ยวก่อน ผมไม่กล้าพูดอ่ะตอน สี่ ที่ออกก่อน นี่ 4ในนั้นอ่ะ นี่ออนไลน์เราไลฟ์กันอยู่นะคุณผู้ชมเขาชมกันอยู่นะ อ๋อมันน่าจะน้อยกว่าในทีวีจริงๆ ฮะ มันน่าจะน้อย ออนไลน์ของเราแข็งแกร่งนะฮะมันไปทั่วประเทศนะ ก็ผมเป็นเจ้าหนี้ไอ้4-5 คนนั่นน่ะ20 กว่าล้าน มีแฟนรายการจากต่างประเทศด้วยนะท่านผู้การแต้มนี่9 คนที่ถูกอยู่ในขบวนอยู่ในลิสต์ของรายชื่อของตำรวจแล้วกัน ไอเซียนตอคนแรกเนี่ยเป็นหนี้ผม23-24 ล้านอ่ะ ฮะ เซียนตอคนแรกที่190เนี่ย คุณผู้ชมนี่คือ9เซียนพระลูกหนี้นะฮะ ครับ 9เซียนพระลูกหนี้มาดามเก่ง แล้วก็เซียน นะครับ ปอไอที่บอก28เขาอ่ะเป็นหนี้ผม6 ล้านไอเซียนปอปลาลำดับที่6 กับ 7อะไรนั่นน่ะ 6-7เซียนปอปามี2 คนนะเซียนปอปามี2 คนนะในเนี้ย ครับ 6 กับ 7เนี่ย ครับ คือปอปาเหมือนกัน ทั้งคู่อ่ะแม่งปอทั้งคู่เลยพี่ เป็นหนี้คุณทั้ง 2 คนเลย ผมมีเช็คอยู่เนี่ยไงมันเลขาส่งมาให้แล้วมั้งว่า เดี๋ยวเอาใหม่ ครับ ก่อนที่ท่านผู้การแต้มจะวิเคราะห์ต่อเอาใหม่ ครับ 9เซียนพระเนี่ยที่เป็นหนี้มาดามเก่งนะคุณผู้ชม ครับ ซึ่งยังไม่เกี่ยวกับคุณนัทแต่คุณนัทกำลังบอกว่าไอ้9คนในเนี้ยมี4 คนที่เป็นหนี้คุณ ใช่ที่พี่ถาม คนแรกก่อนเลย ว่าผมรู้ได้ไงอ่ะ คนแรกก่อนเลยเซียนต่อเต่า เนี่ยเช็คเดี๋ยวลูกเลขาส่งมาให้ที่เด้งเนี่ยใช่ เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งแต่คราวนี้เอาเคลียร์กันหน่อยเซียนต่อเต่าคนแรกที่มียอดหนี้190 ล้านเนี่ย ครับ และที่โดนพรบเช็คใช่ไหม ครับ แจ้งข้อกล่าวหาแล้วเนี่ยที่มาดามเก่งไปแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยคือโดนช่อโกงด้วยเนี่ย ใช่ครับ คนนี้ติดหนี้คุณเท่าไหร่ บวกลบ20 ถึง 23 คนแรกใช่ไหม ใช่ โอเคคนที่2มีใครอีก นอนหนูใช่ไหม นอนหนูมีนอนหนูคนหนึ่งเป็นหนี้มาดามเก่ง170 ล้านเขาเป็นมีไหมนอนหนูมีไหม มีนอนหนูมีแต่ว่าไม่มีกับผมไม่มีกับผม ไม่มีเอากับคุณนะเอากับคุณนะในเนี้ย ไม่มีผมเป็นปอปลาเลยพี่ ปอปา2 คน ใช่ เป็นทั้ง2 คนเลยเหรอ ใช่ เป็นหนี้คุณทั้ง2 คนเลยเหรอ ใช่ รวมกันเท่าไหร่2 คนนี้ คนหนึ่งอ่ะ4 ถึง 5 ล้าน 4 ถึง 5 ล้าน อีกคนหนึ่งอ่ะน้อยแสนละหลักแสน น้อยแสนแสดงว่ามีการจ่ายไปเรื่อยๆเหรอผ่อน มันก็ยังไม่จ่ายมาเป็นปีแล้วนะ2-3 ปีแต่ไม่ได้ทวงมันนะเพราะว่าเรารู้ว่ามันหายากอ่ะ โอเค หาเงินยากอ่ะ นี่คือ3 คนละถูกต้องไหม ใช่ เซียนต่อเต่าเซียนปอปา2 คนแล้วมีอีกไหมคนที่ 4 ที่คุณบอก มีแต่ผมต้องไปดูรูปมันอ่ะผมตัวย่อผมจำไม่ได้แต่ต้องดูรูปที่มีชาร์ต โอเคอีกคนหนึ่งเขาเป็นหนี้คุณเท่าไหร่คนสุดท้าย ผมรวมแล้วประมาณ28 ล้านอ่ะไอ้4 คนเนี่ยผมไม่ฟ้องใครสักคนเลยนะพี่เราต้องสนิทกันแค่ไหนเราถึงให้เขียนเช็คกันได้อย่างที่ประโยชน์ที่ผมย้อนกลับไปได้แต่แรกอะอย่างผมไม่ต้องมีใครค้ำมันเดินเข้ามาชนผมได้เลยเพราะเราอยู่ในเบอร์ที่เรารองรับอยู่ ผมต้องมีกำไรกับมันแค่ไหนผมถึงกล้าให้เขียนเช็ค คุณอย่าลืมนะเขามีเงินเป็นพันล้านมาออกให้คนที่เป็นเซียนพระออกเช็คเขาโง่ไหมเขาถือเงินได้เป็นพันล้านน่ะเขาไม่โง่หรอกถูกไหมเขาถึงต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งตอนเนี้ยแล้วทำไมโทนถึงกล้าชนบิ๊กเต่านี่คือประโยชน์ที่ผมกล้าพูดกับพี่ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะขยายต่อนะว่าทำไมคุณโทนบางแคถึงกล้าชนกับท่านจรูญเกียรติปานแก้วบิ๊กเต่านะครับเดี๋ยวจะไปตรงนั้นแน่นอนคุณผู้ชมแต่ผมขอเคลียร์เรื่องไอ้พระที่ไปค้ำหน่อย ผู้การแต้มทวนกันสั้นๆนิดนึงว่าการค้ำเนี่ยเอาพระมาค้ำอ่ะคุณเก่งเป็นคนพูดก่อนนะบอกว่าคุณโทนเป็นคนพูดเองว่าเฮ้ยพี่เอาตรงนี้ไปค้ำเลยมันครอบคลุม180 ล้านที่ผมเป็นหนี้กับพี่อยู่แล้วเพราะว่าผมขายได้จริงๆประมาณ 400-500 ล้านเขาก็เลยเอาไปแต่อยู่มาวันหนึ่งเขาเอาไปเช็คแล้วบอกเฮ้ยจริงๆมันแค่40 ล้านเนี่ยมันไม่ถึง 400-500 ล้านเนี่ยถูกไหมฮะแต่วันนี้ให้ความเป็นธรรมกับคุณโทนบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมไม่ได้เป็นคนประเมินราคาพระนี่นะคนที่ประเมินคือคนที่มากับคุณนะ ผมมอง ท่าน ว่า ผู้การเลยบอกว่าผมทวนนิดเดียวเดี๋ยวท่านจะเสริมได้ท่านผู้การเลยบอกว่ามันแปลกไหมถ้าเป็นแฟนกันเราเข้าใจว่าเป็นแฟนกันนะคุณเก่งกับคนเนี้ยเซียนพระคนเนี้ยแล้วมันเป็นไปได้ไหมที่แฟนจะมาประเมินให้แฟนตัวเองเสียเปรียบอ่ะโอเคแล้วต่อ ผ เล ม ย มองว่าคนประเมินกับคนค้ำเนี่ยอย่างสมมติว่าผมไม่บอกแล้วว่าใครจะประเมินสมมติในคนนี้ประเมิน ในก ก็ อง ผมจะต้องเอาเงินมาใช้หนี้ครับผมไม่เป็นว่าครูนี้แล้วกัน ผมก็ต้องประเมินแพงใช่ไหมเพื่อให้คุ้มค่าของหนี้สินใช่ไหมเพราะผมไม่หนี้เยอะนี่แต่จริงของที่ไปประเมินนี่อาจจะนิดเดียวเองแต่ว่าต้องประเมินแต่นี่พอประเมินเสร็จคนที่จะรับปากว่าประเมินเชื่อได้ มันต้องมีคนค้ำไงเดี๋ยวผมไม่รู้ว่าอีกคนหนึ่งเป็นคนค้ำหรือเปล่าค้ำหรือรับรองเอานะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ราคานี้หรือเปล่า แต่ถ้าจะประเมินเนี่ยผมยังมองว่าไม่ใช่คนนั้น เพราะถ้าจะประเมินคนนั้นจะต้องเอาเพียงคนเอาของมาประเมินคนที่ใช้หนี้จะต้องเอาของมาประเมิน
จะต้องมาประเมินมาให้ หมายถึงถ้าสมมติผมเป็นหนี้ท่านผู้การผมเอาของ ต้องมาให้ประเมิน ผู้การต้องเป็นคนประเมิน พี่ต้องประเมิน ผ นี่ มประเมินก่อน ประเมินเพราะผมไม่รู้นี่ผมไม่รู้ราคาพระแล้วผมถามว่าถ้าพี่ประเมินแล้วพี่จะให้ใครตีใครค้ำประกันนี่ไหมแล้วคนนี้เป็นใครหรือเปล่า นี่ผมไม่รู้นะ ผมยกตัวอย่าง แต่ถ้าพี่จะเอามาแล้วบอกให้ทางนี้ประเมินผมว่าอาจจะไม่ใช่นะ เพราะทำให้แฟนผมเมียผมเสียหายเนี่ย ก็แสดงว่าถ้าผมประเมินแล้ว คนที่มาด้วยกันเนี่ยบอกว่าเฮ้ยโอเคแสดงว่าคุณประเมินถูก ทางนี้ได้ รับได้ รับได้ ถูกไหม อันเนี้ยผมอาจจะเป็นอย่างนี้ อ๋อ ผมคิดว่ามันจะเป็นแง่มุมนี้หรือเปล่านี่ผมพูดหลักการสืบสวนสอบสวนนะ มีสองมุมครับ อาจารย์ต้องวิเคราะห์หน่อย พี่แต้มมุมหนึ่งอะนะครับกับเป็นมุมหนึ่งเนี่ยหรือมีคนกลางที่คุณโทนก็พูดถึงว่ามากับมาดามเก่งแล้วเป็นคนประเมินเองเพราะผมเชื่อว่าพระเนี่ยราคาขนาดเนี้ยคงไม่ใช่แค่ว่าคนที่มาบอกเนี่ยแล้วมาดามเก่งเชื่อเลย แต่ประเด็นคือคนที่มาบอกหรือประเมินเนี่ยรู้กันหรือไม่ อาจารย์พูดดีๆครับ ถูกไหมครับรู้กันหรือไม่แล้วก็บอกว่า เหมือนจะอยู่เหตุการณ์ครับ เดี๋ยวพี่ติดแม่ใจเย็นเพราะต้องเหมือนเอาความจริงมาพูดเล่นอะไรแบบนั้นเชิญ อันนี้ตั้งเป็นข้อสมมติฐานไว้นะครับเพราะว่าอะไรครับผมเชื่อว่าในทุกวงการน่ะจะรู้เบอร์กันอยู่พี่ทินเช่นกันเหมือนกันในแวดวงเซียนพระเนี่ยก็จะรู้เบอร์กันอยู่ แต่สมมติท่านเนี่ยคนที่อยู่ในระดับต้นๆแถวหน้าเมืองไทยเรื่องเซียนพระเนี่ยพอเวลาเอ่ยชื่อคนเนี้ยโหนี่ดูพระเก่งแม่นเป๊ะเลยคนเนี้ยมาประเมินแต่ไม่รู้เบื้องหลังเนี่ยคุยกันก่อนไหม มีใต้โต๊ะหรือเปล่า ไม่รู้เราไม่ ยก รู้ ตัวอย่างนี้นะครับพี่ทินในเคสหนึ่งพอดีกรณีเนี้ยทำให้ผมนึกถึงอยู่เคสหนึ่งจำได้ไหมครับผมก็เคยมารายการพี่ทินเหมือนกันขออนุญาตเอ่ยชื่อคือเคสพี่อ้อยมาดามอ้อยกับนักกฎหมายอยู่ท่านหนึ่งที่ว่าจะให้ทำนั่นทำนี่ก็ทำเพราะว่าอาจจะเป็นด้วยใจบริสุทธิ์เชื่อไว้ใจมีเงินไงแต่ปรากฏว่าก็อาจจะคล้ายกันหรือไม่ว่าพอเวลาเห็นว่ามาดามเก่งเนี่ยมีเงินง่าย แล้วก็จ่ายนะง่ายขอให้เชื่อแต่ผมไม่ข้อสังเกตนิดนึงนะครับว่าทำไมเราไม่มองเรื่องการเช่าพระหรือการมีพระเนี่ยเป็นพุทธคุณมากกว่าเป็นเรื่องพุทธพาณิชย์คือพุทธคุณหมายความว่าเราเช่าเพื่อจะได้น้อมนำมีเมตตามหานิยมทำธุรกิจเรื่องการทำงานหน้าที่รับราชการอะไรพวกนี้นะครับแต่กลับกลายเป็นเรื่องของ กำไร มหากำไรส่วนต่างส่วนแบ่งตกลงเจรจากันซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ ผมเชื่อว่ามีครับ อันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยไม่เชื่อก็ขออนุญาตให้ทางพี่นัทลองยืนยัน พี่โต้ง เสริมนิดนึงครับท่าน พวกนี้เขาเรียกว่าเหยียบตีนกัน เหยียบตีนกันอย่างสมมุติว่าผมเอาพระไปให้น้องนัท ครับ พระผมแท้อาจจะราคาล้านหนึ่ง ครับ ครับ ผมไปให้ทองนัทตีเอาละน้องนัทอาจจะตี800,000 ถ้ารู้จักพี่เป็นการส่วนตัวตี2 ล้านเลย ถ้ารู้จักเป็นการส่วนตัวนะ โอเค 800,000 อาจารย์ ผมก็ยังไม่มั่นใจนัด ผมก็เอาพระองค์เนี้ยไปให้พี่โต้งพี่โต้งบอกอ๋อประมาณสักล้านนิดๆไปที่3ก็เอาละ2 ล้าน แต่พระองค์นี้อาจจะเป็น10 ล้าน20 ล้านนะแต่ตีกัน และผลสุดท้ายผมก็ขายให้คนมากกว่าใช่ไหม ถูกเพราะได้เงินมาก นี่น้องรู้ไหมว่า3 คนเนี่ยเขาเหยียบตีกันหรือเปล่าผม พี่ ต้อง ตี บอก ไม่รู้หรอก ผมต้องบอกว่าเอ้ยถ้ามีพระองค์นี้ตีก็ตีราคานี้นะ ใช่ แล้วพอเขาไปขายเขาก็ว่าไอ้3 คนเนี่ยไปแบ่งกัน เฮ้ยอย่างนั้นเลย โถก็ทำกัน มัน อย่าง มืดขนาดนั้นเลยพี่นัทเอาพี่นัทเอา เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอให้มันวงการพระ โทษพี่พูดเล่นๆนะเดี๋ยวผมจะหาแดกไม่ได้เอาคือมีแต่ไม่ได้เยอะ ก็เรียกเหยียบตีนกัน พอมีแต่อย่างนี้ครับผลประโยชน์เข้าใครเนี่ยพี่ครับอย่างที่ผมนำเรียนอะวงการพระมันเป็นปัจเจกกับบุคคลแต่ว่าสมมุตินะผมขออนุญาตยกพี่แต้มขอเอ่ยชื่อเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้เราไม่ทะเลาะกันอยู่แล้วเราไม่ฟ้องกันแน่ผมรู้ว่าพี่แต้มห้อยพระอยู่องค์หนึ่งเป็นของพี่แต้มมานานแล้วพี่แต้มก็ลงโพสต์โซเชียลในพระผมพระตัวเขาเองอะพอมีในกรในขอในคอเอารูปมาเช็คหรือเอาตัวจริงมาเช็คกับผมอะจิตสำนึกมันรู้แล้วพระพี่แต้มพี่แต้มเป็นใครอะมือเปล่าหูดำถ้าผมพูดไม่ดีพูดไม่คนตีนมาแล้วไม่ได้สิเราก็ต้องเชียร์ให้เต็มที่ดิพระองค์เนี้ยอันเนี้ยเหยียบตีนกันพวกกันมีการนี้เกิดขึ้นแน่นอนแต่ย้อนกลับไปตั้งแต่แรกที่อาจารย์บอกว่าเช็คคนนู้นเช็คคนนี้คุณก็ขายเขาสิก็ไม่ยากนี่พี่ตีนเอาพระมาเช็คผมใช่ป่ะนี่ไงหลักฐานที่ผมบอกว่าเนี่ยซื้อไงก็พี่ตีนสมมติพี่ตีนเอาอันเนี้ยมังกรเนี่ยมาเช็คผมเนี่ยมังกรทองเนี่ยผมสอบโอ้โหพี่ตีนมังกรทองนี้ผมรับซื้อ500,000เอาใบไปเลยรับซื้อ500,000ขอ1,000
รับซื้อ 500,000แต่ขอพัน ค่าเช็คไงค่าเช็ครา อ๋อ คาไง อ๋อ ก็มีคนก็ทำอย่างนี้ไงพี่ตินถือใบนี้กลับมาหาผมต้องซื้อพี่500,000นะ อ๋อ เพราะอะไรเพราะผมขายได้ผมถึงกล้าทำอย่างนั้น ถ้าพี่ตินมีอย่างนี้มัดเป็นเอกสารจบเลยจบหมด แน่นอน1,000,000%นี่ไปกิโลเลยเนี่ย เพราะ ไปกิโลพี่ นี่ใช่ไหมอันนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วก่อนที่เราจะไปท็อปิกอื่นขอดูหน่อยได้ไหมฮะ ดูดิพี่ดู อันนี้ไม่ได้เป็นความลับใช่ไหมนี่เป็นความลับ ไม่รับผมลงโพสต์โซเชียลตลอดแล้วเนี่ย อันนี้คืออะไรนี่คือใบเซอร์เหรอ ใบที่รับประกันแล้วก็ใบที่ซื้อขายกัน แล้วพี่ดูกติกาผมนี่ผมไม่มีหักเปอร์เซ็นต์ด้วยมาคืนเมื่อไหร่ก็ได้ตังค์คืน วัตถุมงคลทุกชิ้นรับซื้อคืนในราคาเต็มไม่หักเปอร์เซ็นต์ ใช่ วัตถุมงคลทุกชิ้นต้องอยู่ในสภาพเดิ เดิม จากหลักฐานภาพถ่ายที่แนบมาหาก ใช่ สินค้าราคาไม่เกิน1 ล้านบาท ท่านจะได้รับเงินภายใน24 ชั่วโมง ใช่ แต่หากเกิน1 ล้านบาท ท่านจะได้รับเงินคืนไม่เกิน7 วันทำการนับตั้งแต่วันที่ส่งมอบ ใช่ สินค้าคืนใช่ไหม ใช่ กรุณานัดหมายล่วงหน้าอย่างน้อย24 ชั่วโมงสัญญาฉบับนี้ไม่มีวันหมดอายุ ไม่หมดอายุด้วยจนกว่าผมตาย นัดแฟนพันธ์แท้เซ็นชื่อปับแล้วก็มีรายละเอียดของวัตถุมงคล ใช่แล้วก็มีโซเชียลอยู่แล้วก็มีรูปอยู่ในโซเชียลของแต่ละคน นี่ อย่างนี้ บวก เลย บวกนี่ก็มโหรีนะพี่ถ้าบวกทั้งกล่องนี้ก็นี่คืนตังค์เขาไปหมดแล้วนะ เฮ้ยโบ เราอยู่ผิดวงการแล้วเราพลิกผันตัวเองไปอยู่วงการพระกันไหมอาจารย์โต้งเอาไหมฮะสนใจการ ไปอยู่ทุกคนก็ไม่ซื้อเราอีก อ๋อเรา มีเครดิต เราเป็นเซียนพระเองยาก แต่ให้น้องโบไปเป็นเมียเซียนพระจะง่ายกว่า ว้าย แล้วผมเสริมอาจารย์ครับเสริม ครับ เจอพี่แต้มครับพี่แต้มบอกว่ามีนายคนหนึ่ง นายกอ มีพระนะมีพระนะ อ่า แล้วขายให้มาดามเก่งเลยนะเอาพูด อ่า ตัวมาดามเก่ง อ่า มาดามเก่งโอเค ซื้อ60 ล้าน อ่า เสร็จปุ๊บ อ่า พี่แต้มก็บอกว่าผมเนี่ย อ่า ขายให้มาดามเก่งเนี่ย อ่า ก็ไปให้พี่ตินเนี่ย อ่า อ้อมไปซื้ออา ให้กำไร10 ล้าน อ่า โอเคพี่ตินอ้อมไปซื้อเลย อ่า แต่เขียนเช็ค อ่า คันนี้ยผมเป็นคนซื้อพระมานะ อืม พี่เก่ง อืม ซื้อพระจากผม อืม เขียนเช็คให้ผม อืม แล้วคนนี้ก็ไปเขียนเช็คต่อพี่เก่งได้พี่เก่งได้กำไร10 ล้าน อืม พี่เก่งก็แจ้งความดำเนินคดีหมดเลยว่าไอ้พวกเนี้ย หัวกัน หัวกัน แล้วพี่รู้จักเขาว่าพี่ถึงให้เขาไป70 ล้านอะโดยที่พี่ไม่หรือต้องมีไอ้คนกลางมาค้ำยังไงอะไรยังไง จริงไหมจริงไหมจริงไหมแต่ผมบอกเลย งานนี้พี่เก่งเป็นผู้ประสบภัย100% อย่างนี้นะ แน่นอน อย่างนี้นะครับ แต่มันมีใครที่ทำไปบงหรือไปชัก หรือเปล่า จูง ไม่รู้ ใช่ไป ไม่รู้ ชักจูงให้พี่เก่งอ่ะเป็นอย่างนี้ แต่ประเด็นคือคุณเก่งเขาเอามาพูดนะบอกว่าที่ให้สัมภาษณ์นะบอกว่า พอรู้ว่าไอ้พระประเมินผมกลับมาที่พระประเมินนะ ที่ตอนแรกบอกว่า 4-500 ล้านใช่ไหมอาจารย์โต้งท่านผู้การปรากฏว่าเฮ้ยไปเช็คมามันแค่ 3-40 ล้านเอง พอรู้เรื่องนี้เสร็จปุ๊บมาดามเก่งก็บอกเฮ้ยขนาดที่คุณโทนอ่ะเป็นหนี้มหาศาลกับเธออ่ะแต่ทำไมคุณโทนยังใช้ชีวิตหรูหราโพสต์ลงโซเชียลหรูหราเอาไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนที่มาดามเก่งพูดถึงเรื่องนี้ครับฟังครับ ในมูลค่าทรัพย์ที่ค้ำประกันกันไว้เนี่ยเก่งไม่ใช่เซียนพระเก่งเข้ามาโดยความบังเอิญบ้ายอหรือว่ารู้เท่าไม่ถึงการ คุณโทนทองบอกว่าพระชุดเนี่ยมันมีมูลค่า 400-500 ล้าน ถ้าเราเจรจากันได้ใน 180 ล้าน น้องโทนทองเนี่ยขยับว่าทรัพย์ที่เอาเก่งไปเช่น นาฬิการิชาร์ดมิล2 เรือนนาฬิกาต่างๆนานาทรัพย์สินที่ยังอยู่ทะเบียนรถบริษัทโฟ94 ตัวอะไรเงี้ยเอามาใช้กันมันก็หักลบกบไป แต่ราคาพระบูชาที่ค้ำประกันในวงเงิน180 ล้านมันไม่ได้เป็นที่เก่งกำหนดเก่งไม่ได้เป็นคนกำหนดราคาคุณโทนทองบอกว่าทรัพย์พวกเนี้ยผมเคยมีคนขอซื้อที่ 400-500 ล้านนะพี่เอาไปถือได้เลยทีนี้เก่งก็เชื่อตามนั้นแต่พอถึงเวลาที่จะขายจริงๆเนี่ยเขาบอกว่า 35-40 เก่งก็เลยขอเจรจากับน้องไปแล้วรอบหนึ่งค่ะที่มาที่ไปมีแค่นี้เลยค่ะ คุณผู้ชมครับนี่เป็นบางช่วงบางตอนของการให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อวานนี้ของมาดามเก่งนะครับคุณผู้ชมครับแต่เช้านี้คุณผู้ชมฮะคุณโทนออกมายืนยัน บอกว่าไม่ได้หลอกลวงเรื่องของราคาพระในวันที่ตกลงเอาพระมาค้ำประกันหนี้นะครับคุณโทนบอกว่ามาดามเก่งพาเซียนพระรุ่นพี่รุ่นใหญ่ที่มีประสบการณ์กว่า 40 ปีจริงๆคุณโทนระบุชื่อเลยนะฮะใช่ไหมคุณโทนบอกคือคุณตีมาเป็นคนประเมินราคาและจดเลคเชอร์ด้วยตัวเองว่าพระแต่ละองค์ราคาเท่าไหร่จนครอบคลุมหนี้คุณโทนจึงตั้งคำถามว่าผ่านมาเป็นปีทำไมเพิ่งมาบอกว่าราคามันไม่ถึงท่านผู้การแต้มในมุมของนักสืบสวนสอบสวนมือปราบหูดำ
เราจะพิสูจน์กันยังไงฮะอันในมุมตำรวจเลยท่านเนี่ยมันไม่ตรงกันละพิสูจน์ยังไงเอาแค่ข้อนี้ก่อน อย่างนี้เวลาจะขึ้นศาลหรือจะสอบสวน มันต้องมีพยานหนึ่งพยานบุคคล พยานวัตถุพยานเอกสารพยานนิติวิทยาศาสตร์อะไรก็แล้วแต่ พยานบุคคลเนี่ยตอนนี้มันมีสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็โทนบอกว่าเขาไม่ได้ตีราคา ใช่จะพิสูจน์ โดยคนนั้นเป็นคนตีราคา ส่วนทางผู้เสียหายบอกเขาไม่ได้ตีราคาแน่เพราะเขาไม่มีความรู้แล้วต้องไปพิสูจน์กันสองที่น้องบอกอ่ะเป็นคนจดจดถามว่าจดเพราะตีราคาหรือจดรายการก็ต้องไปสอบสวนกัน จดรายการว่าพระองค์นี้ราคาเท่าไหร่หรือคนนี้เป็นคนจดและตีราคาด้วยเท่านี้ไอ้ตัวเนี้ยศาลจะมองพิจารณาจะน่าเชื่อใครใช่ไหมครับ3ยอดหนี้ผมถามว่าคนที่จะบอกว่าพระอันเนี้ยราคา400-500 ล้านใครจะเป็นคนพูด ถ้าฟังมาดามเก่งเป็นคนบอกเองว่าคุณทนเป็นคนพูด เพราะคนที่พูดที่เขาคิดว่าพูดเนี่ยเพราะเป็นคนที่จะต้องใช้หนี้ใช่ไหมใช่ก็ถ้าคนที่จะใช้หนี้เขาก็ต้องตีราคาสูงใช่ไหมใครจะตีต่ำล่ะเพราะตีต่ำมันก็ไม่ไม่ครอบคลุมหนี้สินดิและอย่างเงี้ยไปศาลเขาจะใครจะเชื่อใครแล้วยังมันจะเข้าข่ายอะไรฮะเข้าข่ายว่าโกหกหลอกลวงช่อโกงอะไรบ้างตัวนี้มันหลังแล้วมันเป็นเรื่องการใช้หนี้แล้ว แต่ถ้าจะช่อโกงต้องเอาไปขายอย่างเช่นผมเชื่อว่าพระองค์นี้ราคาเท่านี้แล้วไปขายแล้วปรากฏไม่ถึงอันนี้อาจจะเป็นช่อโกงอันนี้มันเหมือนเป็นการเคลียร์หนี้แหละจะเคลียร์หนี้เอาทรัพย์มาค้ำประกันหนี้และเคลียร์หนี้ค้ำประกันหนี้แหละคือคดีเนี่ยถ้าเป็นคดีบางคดีมันเป็นช่อโกงถ้ารู้ช่อโกงผมจะถูกดำเนินคดีช่อโกงผมก็ไปเอี้ยเสียบอกว่าอย่าแกล้งผมเลยผมรับสภาพหนี้จากคดีช่อโกงซึ่งมันเป็นความผิดยอมความได้มันก็จะมาผันเป็นเรื่องแพ่งไปที่โทนเขาบอกว่าที่มาพูดเนี่ยเพราะผมมีไงผมใช้หนี้ไงนี่ยังไม่ครบนี่ไงเซ็นสัญญารับสภาพหนี้เลยใช่ใช่นี่แล้วไงพอพูดตรงนี้คุณไม่ได้ไปพูดถึงว่าเจตนาครั้งแรกเนี่ยคุณมาเป็นยังไงไม่ได้พูดถึงนี่มาพูดถึงเรื่องกันรวมหนี้แล้วนั้นต้องแยกแต่ละจุดแต่ละคดีแต่ละจุดว่าเหตุมันเกิดยังไงก่อนต้องดีเถนจิตต้องดูเจตนาตั้งแต่แรกนี่สืบกันยาวเลยนะอย่างเงี้ยไม่ยาวหรอกไม่ยาวพี่เพราะในห้องโทนอ่ะในตึกของโทนอ่ะกล้องวงจรปิดเขาเก็บเสียงทั้งหมดครับมันมีตำรวจสามารถจะพบได้เขาจะสามารถตรวจสอบได้ไม่ยากใช่ไหมฮะอาจารย์โต้งคือต้องดูช่วงเวลาที่เกิดเหตุนะครับพี่ทินว่าเขามีการหลักฐานอะไรหรือไม่เช่นถ้าเกิด65 66เนี่ยแน่นอนภาพเสียงต่างๆอาจจะโดนอัดทับซ้ำไปแล้วแต่ถ้าเกิดมีการดึงไฟล์ออกมาก่อนเก็บไว้เก็บไว้ได้แต่มีข้อสงสัยอยู่นิดนึงครับว่าคือตอนที่มีการจะให้พระเนี่ยมาชดใช้หนี้นะครับโดยคุณโทนบอกเนี่ยถ้ามาดามเก่งบอกไม่มีความรู้เรื่องพระเลยแล้วทำไมถึงยอมรับที่จะยอมให้พระเครื่องชุดนี้มาใช้หนี้ประเด็นแรกก่อน2นั่นหมายความว่าถ้ามาดามเก่งยอมรับเองว่าไม่มีความรู้เรื่องพระเรื่องเชี่ยวชาญต้องมีคนมาดูเราชี้ว่าเนี่ยใช่เพื่อจะมาชดใช้หนี้ส่วนที่เหลืออื่นคือการันตีคนนั้นเนี่ยคือใครที่มาการันตีคนนั้นเนี่ยเป็นผมเนี่ยผมก็ไม่มีความรู้ไปพูดมาดามเก่งก็ไม่เชื่อถูกไหมครับเพราะไม่ใช่เซียนพระถ้าคนนั้นเนี่ยต้องมีความรู้เรื่องพระแล้วมาดามเก่งเชื่อไว้ใจก็ต้องอยู่ที่ว่าตอนนั้นเนี่ยคุณโทนที่กล่าวอ้างว่ามีบุคคลที่3คนกลางเนี่ยมามีหรือไม่ก็ต้องมาดามเก่งก็ต้องให้การตำรวจตรงนี้ไงครับแต่เท่าที่ฟังเนี่ยเมื่อสักครู่มาดามเก่งบอกเองว่าไม่มีความรู้เรื่องพระเลยเขายืนยันว่าเขาไม่ครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าก็ยังไงคนเราเนี่ยจะให้ชดใช้หนี้เงินกันเป็น10 ล้านเนี่ยนะครับพี่ทินแสดงว่าก็จะต้องมีอะไรเป็นหลักประกันนิดนึงว่าไว้ใจได้ว่าตรงเนี้ยเป็นพระเครื่องชุดนั้นที่มีมูลค่าสูงจริงๆโอเคประเด็นนี้คุณผู้ชมครับอันนี้เอาผมพอประมาณแล้วนะเรื่องของการเอาพระมาค้ำหรือไม่ค้ำอย่างไรจริงๆมันมีเรื่องของตึกอยู่สำหรับสัญญา120 ล้านตรงนี้นะครับซึ่งคุณโทนก็เอามาให้ข่าววันนี้นะครับก็บอกว่าไอ้ตึกจริงๆเนี่ยเขาเป็นคนจ่ายเงินสดไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาตรงเนี้ยมาจำนองถูกต้องไหมครับแล้วก็ตีมูลค่าตึก60 ล้านการประเมินมูลค่าตึกตีแบบไหนถ้าคุณตีตามราคากรมประเมินที่ดินมันก็ไม่ได้หรอกครับพี่เข้าใจไหมครับที่ดินสีลมเป็นตีตามราคากรมประเมินที่ดินก็ไม่ได้เพราะมันโอเวอร์กว่านั้นถูกไหมฮะแล้วที่เราคุยกันที่เรารู้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ตึกในตึกเขามีพิพิธภัณฑ์เขามีพระในพิพิธภัณฑ์ด้วยที่เรารู้นะฮะเอาอย่างนี้ตึกและไอ้เนี่ย
ใช้หนี้หรือค้ นั่น ำ แห ถ้า ละ ค้ำมันก็ไม่มีประโยชน์ ค้ำก็ไม่เป็นไร ค้ำมันไม่ได้ใช้หนี้ ก็ไม่ได้ใช้หนี้ ค้ำก็อยู่กับเขา ถูกเลยครับ ถูก เขาก็ ลย ไม่ได้เงินทรัพย์สินคืนมา ครับแต่การค้ำมันไม่มีเช็คซอยไปให้ไงแล้วเช็คผ่านตามระบบหรือเปล่า ก็อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็หมายว่าผมเอาหนี้ค้ ค้ำเสร็จแล้วเขียนเช็ค ำอัน ค้ำ นี้ ไว้อี เขีย ก น ที เช็คค้ำแต่ไอ้หนี้ก็ยังเป็นของผมอยู่ อ่า ถ้าคุณจะใช้หนี้คุณโอนให้เขาดิ ต้องโอน อย่างเงี้ยถือว่าเป็นการชำระหนี้ รู้สึกจะมี ไอ้นี่น การ ไม่ใช่ นี่มันค้ำ จดจำนอง ค้ำเพื่อให้เห็นว่า ผมมีทรัพย์สินค้ำนะ ก็แค่นั้นเนี่ย แล้ว ผมไม่เชื่อดิ และการชำระหนี้คุณโทนก็บอกนะไปถาม ก็จ่ายเช็คมา ก็จ่ายเช็คไป แล้ว ถาม เช็ค มาดาม เด้ง เก่ ไหม ง อ่ะมันเด้งไหมล่ะถ้าเด้งมันก็ดูเห็นได้ ซึ่ง จิตได้อยู่แล้ว เท่าที่ผมฟังคุณโทนบอกว่า มันก็มีบางจังหวะบางช่วงที่อาจจะดีเลย์อะไรหน่อย แต่ก็มีการเคลียร์กันมาตลอดจนสุดท้ายล่าสุดคุณโทนยืนยันบอกว่าจ่ายหนี้ไปถึงปีหน้าแล้วนะครับของปีหน้าปี 70 แล้วนะฮะเขาพูดอย่างนี้นะอันนี้ตามคำสัมภาษณ์เขานะเขาพูดนะ จ่าย จริงๆ ไปหรือตีเช็คถึง 70 อันนี้ก็ต้องไปถามแต่เขาบอกว่า ไปดู จ่ายเกิน จริงๆ กำหนดไปแล้วจ ผ น ม ถึง ก็ ปีหน้า ก็รู้เยอะเพราะมีคนให้ข้อมูลเยอะ แต่บางทีเราไม่ได้พูดผมไม่อยากจะพูดถึงคู่ โอก เค รณีจุดนี้เอาเป็น โอเค ผมจะพูดในภาพรวม โอเค สันนิษฐานรวม ได้ครับ เอางี้ผมขอลากไปถึงท่านบิ๊กเต่าหน่อยนะเพราะนี่เป็นประเด็นสำคัญนะครับคุณผู้ชมเอาแผนผังขึ้นมาอีกทีได้ไหมนี่คือผังตัวละครนี่ทีมงานทำให้ผมน่ารักมากนี่นะครับคุณผู้ชมตัวละคร4ตัวที่ตอนนี้มันเป็นเส้นเรื่องหลักสำคัญนะครับคุณผู้ชมก็คือมีคุณโทนบางแคถูกต้องไหมครับแล้วก็มีมาดามเก่งตรงนี้ และมีคุณป๋องสุพรรณพี่ป๋องเราไม่ได้เจอกันหลายปีมากเลยนะฮะแล้วก็มาถึงบิ๊กเต่า ไอ้แผนผังตัวละครตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมมันมีประเด็นสำคัญตรงที่ว่าวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมามีการไปเจอกันที่สอบสวนกลางนี่แหละ ชั้น 27 เข้าใจว่าน่าจะเป็นห้องทำงานของท่านจรูญเกียรติปานแก้วถูกต้องไหมครับซึ่งคุณโทนไปได้ยังไงมาดามเก่งไปได้ยังไงแล้วไปเจอกันตอนนั้นได้ยังไงความเข้าใจนะครับก็คือมีการพยายามนัดหมายท่านบิ๊กเต่าโดยคุณโทนนะครับผ่านคุณป๋องสุพรรณพี่ป๋องสุพรรณก็เป็นเซียนพระนะฮะถูกต้องไหมฮะพอดีพี่ป๋องกับท่านบิ๊กเต่าเนี่ยรู้จักกันสนิทกันมาตั้งนานแล้วคุณโทนก็เป็นน้องของพี่ป๋องก็เลยบอกเฮ้ยมาปรึกษามาคุยกันนั้นก็แมทกันไปเจอกันมีปัญหาอะไรก็ไปเคลียร์กันเองถูกต้องไหมครับแต่คราวเนี้ยพี่ป๋องสุพรรณออกมาเปิดใจแล้วก็มีหลักฐานแชทไลน์ของคุณป๋องเล่าด้วยนะครับว่าตนสนิทกับบิ๊กเต่ามานานกว่า30 ปีและรู้จักกับโทนบางแคในฐานะรุ่นน้องในวงการนี่ฮะคุณผู้ชมพฤศจิกายนปี 68 ทั้ง 3 คนเคยเจอพร้อมกันในงานบวงสรวงพระธาตุที่จังหวัดกาฬสินธุ์ฮะวันนั้นคุณโทนเดินมาบอกพี่ป๋องบอกว่าถ้าบิ๊กเต่าจะออกหมายเรียกหรือจะค้นบ้านขอให้พี่ช่วยบอกผมหน่อยนะเมื่อพี่ป๋องไปบอกบิ๊กเต่าว่าเฮ้ยเหมือนโทนอยากจะคุยด้วยอ่ะท่านบิ๊กเต่าก็ตอบบอกว่าไม่คุยเป็นหนี้ใครก็ไปเคลียร์กันเองเปิดใจแบบนี้นี่คือเป็นภาพณตอนนั้นใช่ไหมนี่พี่ป๋องใช่ไหมครับตรงกลางนะท่านบิ๊กเต่าท่านจรูญเกียรติปานแก้วแล้วก็ซ้ายมือเมื่อกี้นี่คือคุณโทนนะครับมันเด้งใช่ไหมโทษทีเนี่ยที่จังหวัดกาฬสินธุ์ใช่ไหมตรงเนี้ยวัดพระธาตุหมื่นหินครับ ใช่ไหมครับ ครับใช่ครับ คราวนี้คุณผู้ชมเกิดคำถามขึ้นมาอาจารย์โต้งเท่ากับว่าท่านบิ๊กเต่าถูกลากเข้ามาอยู่ในสมการโดยที่ท่านอาจจะมีแค่เจตนาบอกเฮ้ยไหนป๋องก็รู้จักกับผมถูกต้องไหมแล้วป๋องก็บอกเฮ้ยเพื่อนรักช่วยดูให้หน่อยได้น้องคนนี้มันยังไงวะ คือไม่รู้นะเขาไปคุยกันนะซึ่งบิ๊กเต่าท่านก็บอกว่าไม่เป็นหนี้ก็ไปเคลียร์แต่สุดท้ายมีการเจอกันจริงก็คือวันที่ 17 เมษายนที่อาคารตามการบอกเล่าของคุณโทนคุณโทนไปที่ตึกเสร็จปุ๊บขึ้นไปปั๊บไปเจอใครครับไปเจอมาดามเก่งเจอทนายแล้วก็เจอน้องที่เป็นอัยการเขาก็ตกใจว่ามาได้ยังไงเพราะตอนแรกเข้าใจว่าคุณโทนเข้าใจว่าจะไปคุยกับบิ๊กเต่าเพื่อที่จะเล่าให้ท่านบิ๊กเต่าฟังว่าพี่ครับเรื่องมันเป็นอย่างนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่ได้เป็นการไปขออะไรเพียงแต่แค่เล่าให้ฟังในมุมของคุณโทนแต่ปรากฏว่าไปเจอแบบนี้และคุณโทนเข้าใจว่าเหมือนท่านบิ๊กเต่ามาทวงหนี้ให้มา ขอบคุณที่พูดกันเหมือนทวงหนี้ให้ก็เลยเดินทางไปแจ้งผบตรไงถูกต้องไหมฮะเรื่องของท่านบิ๊กเต่าอาจารย์โต้งมันบานปลายไปใหญ่แล้วนะถ้ามองในมุมนักอาชญาวิทยาถ้าสมมุติเกิดมาทวงหนี้ให้จริงๆจะไปทวงหนี้ที่ตึกกองบัญชาการสอบสวนกลางได้ยังไงอาจารย์วิเคราะห์นิดนึงครับคือมีข้อมูลอยู่นิดนึงตรงที่รองเต่าท่านบอกว่าท่านรับการติดต่อมาก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่ไหมครับว่าทางคุณโทนจะมาคุยแล้วเหมือนกับว่าทางรองเต่าบอกว่าไม่คุยเป็นหนี้ก็ไปใช้เอาให้ไปเคลียร์กันเองแสดงว่าประเด็นแรกเนี่ยรองเต่าคือบอกว่าไม่ง่ายว่าก็มองว่าคงไม่อยากยุ่งสองเท่าที่ฟังจากท่านรองเต่าท่านแถลงนะครับท่านบอกว่าเนื่องจากผู้เสียหายเนี่ยมีการมาแจ้งแล้วแจ้งก่อนหน้านี้แจ้งตำรวจสอบสวนกลางเช่นหมายความว่ากระบวนการสืบสวนเนี่ยตำรวจสามารถดำเนินการได้เลยครับส่วนจะสอบสวนด้วยหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องมาดูเข้าเงื่อนไขว่าเป็นเกณฑ์คดีที่กองปราบหรือสอบสวนกลางเนี่ยรับทำคดีได้หรือไม่ทั้งเรื่องของวงเงินความสูญเสียเท่าไหร่นะครับจะรับความเป็นธรรมอย่างไรอย่างนี้นะครับก็แสดงว่าตรงเนี้ยตำรวจมีอำนาจในการสืบสวนแล้วแต่ส่วนกรณีที่มีการพูดหรือร้องว่าทำไมรองเต่ามาเคลียร์นี่ให้ผมเชื่อว่ารองเต่าน่าจะเหมือนกับณจุดนั้นเนี่ยอาจจะคิดว่ามาไกล่เกลี่ยเจรจากันได้เพราะต้องเรียนอย่างนี้นะครับคดีเนี่ยหลายคดีพอไปถึงชั้นศาลพี่ถิ่นเชื่อไหมครับอันดับแรกเนี่ยศาลจะให้ไกล่เกลี่ยก่อนนะหรือแม้กระทั่งปัจจุบันก็มีพรบไกล่เกลี่ยคดีอาญานะครับนั่นหมายความว่าตรงเนี้ยก็ต้องดูว่าตกลงท่านรองเต่าเองก็อยากจะให้ไกล่เกลี่ยเจรจากันคิดว่าตกลงได้หรือไม่เพียงแต่ว่าเท่าที่ฟังจากทางคุณโทนให้สัมภาษณ์บอกว่าลักษณะเหมือนไม่ได้ไกล่เกลี่ยไม่ได้เจรจาลักษณะพูดอีกแบบนึงซึ่งตรงนี้ผมว่าก็ต้องถามพยานที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วครับเพราะว่าไม่ได้มีท่านรองเต่ากับทางทุนโทนแค่นั้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นหลายท่านหลายคนเนี่ยก็ใช้ข้อมูลได้นะครับคือเชิญท่านต่อมุมผู้การแต้มถามว่าการที่พูดกันว่าบิ๊กเต่าอย่างนั้นนี้ไปดูก่อนว่ากรณีที่คุณโทนจะไปหาบิ๊กเต่าเนี่ยบิ๊กเต่าเรียกไปหรือไม่ถ้าผมจะบังคับผมต้องเรียกมานะถ้าผมจะใช้อำนาจหน้าที่ผมต้องเรียกให้คุณเข้ามาหานะนี่แสดงว่าคุณขอเข้าไปพบมีคนเป็นกลางให้ใช่ไหมก็คือคุณป๋องสุพรรณคุณป๋องสุพรรณถามสองการที่วันนั้นมีที่เข้าไปคุยกันเนี่ยมันเป็นการเคลียร์หรือบังคับหรือทวงหนี้มันอีกอย่างนะมึงต้องใช้ไม่ใช้กูจะจัดการหรือข่มขู่หรืออะไรนี่คือทวงหนี้แต่ถ้าเคลียร์สองคนสองฝ่ายคุยกันมีอะไรตกลงกันอันนี้เขาเคลียร์ผมถามว่าผมเนี่ยถ้าผมเป็นนายตำรวจถ้าเกิดทำให้ประชาชนเขาดีกันได้ไม่มีปัญหากันได้ผมสามารถทำได้นะผมเป็นพนักงานสอบสวนโรงพักผมเป็นพนักงานสอบสวนอยู่โรงพักนานมากเวลาคู่กรณีทะเลาะกันมาถึงโรงพักเนี่ยตำรวจก็นั่งกาเอาหน้าคุยกันหน้าอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติแต่ต้องไปดูว่ากรณีที่เขาอ้างบิ๊กเต่าใช้อำนาจหน้าที่โดยไม่ชอบหรือไม่มันก็ต้องดูกับพี่นี้เพราะเขามีการร้องทุกข์มีการอะไรต่างๆก็ต้องไปดูตัวนี้ดังนั้นการที่ออกมาชนหรือออกมาทำอะไรผมยังมองว่ามันมีเงื่อนงำทำไมคุณกล้ามาชนกับบิ๊กเต่าเพราะถ้าเกิดผมดำเนินคดีบิ๊กเต่าจะต้องเบรกแล้วนะตอนเนี้ยต้องเบรกอะครับเบรกเพราะทำแล้วเป็นคู่กรณีทำไม่ได้เป็นคู่กรณีนะเป็นคู่กรณีนะเดี๋ยวให้สองที่พูดไปเพื่อให้กระแสเพื่อสังคมจะช่วยอะไรต่างๆให้เป็นเอาว่าเป็นคนถูกว่าถูกรังแกแล้วพบว่าประชาชนเนี่ยพอมองว่ามีเรื่องตำรวจทุกคนจะมองว่าตำรวจรังแกหมดนั่นเข้าใจไหมมันก็ต้องมาดูต้นทุนของสองคนเนี่ยต้นทุนเคยเป็นยังไงก็ต้องไปดูตัวนี้ดังนั้นผมเนี่ยต้องให้ชั่งน้ำหนักว่าการที่บิ๊กเต่าทำเนี่ยเป็นการทวงหนี้หรือไม่หรือเป็นคนเคลียร์หรืออะไรต่างๆแต่เพียงแต่มีคนบอกว่าแล้วทำไมคนนั้นจะได้ต้องมาพอดีกันอันนี้เป็นข้อคิดที่จะต้องว่ากันก่อนที่จะไปที่คุณนัทนะแป๊บหนึ่งคุณนัทนี่อาจารย์ต้องวิเคราะห์เพิ่มเติมตรงนี้ได้ไหมน่าสนใจในประเด็นนี้มันเกิดคำถามขึ้นมาทำไมถึงกล้าไปชนบิ๊กเต่าทั้งที่บิ๊กเต่าท่านอาจจะไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำนะก็คือก็ไอ้ป๋องเพื่อนสีนึกออกว่าผมก็ดูให้หน่อยได้ช่วยหน่อยโอเคก็มาก็เลยคิดว่าอาจจะคิดว่าอย่างที่อาจารย์ต้องบอกอาจจะคิดว่าใช่ไหมฝ่ายก็ฝากมาสองฝ่ายมาไหนคุณเป็นลูกหนี้ใช่ไหมเจ้าหนี้ใช่ไหมก็มาคุยกันเอาว่ากันไปแต่คำพูดในห้องนั้นเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้นะมันคือคำกล่าวอ้างนะเพราะว่าท่านคุณโทนก็บอกเหมือนคล้ายกับแบบเหมือนจะข่มขู่อะไรสักอย่างหรือเปล่าไม่รู้นะหมายถึงว่าให้มาเป็นการทวงหนี้จากท่านบิ๊กตำรวจถึงไปร้องผบ.ตร.อาจารย์ต้องเพิ่มเติมหน่อยครับขออนุญาตเรียนกันนะครับก่อนเซ็นตอนนั้นพี่ตินเซียนพระเนี่ยปกติคนมาเช่าพระเครื่องเนี่ยนะครับหลักเงินเป็นล้าน10 ล้านเนี่ยนะครับหลาย10 ล้านเนี่ยใครบ้างครับมีเงินขนาดนั้นถูกไหมครับ1นักธุรกิจ2ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่3คนที่ชื่นชอบพระจริงๆแล้วอาจจะมีเงินสะสมอยู่บ้างอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น
คนที่อยู่ในวงแวดวงเซียนพระแบบเนี้ยต้องเรียนตามตรงผมว่ามีพวกนั้นนะไม่ใช่พวกธรรมดานะพี่ทิน คนนี้ก็มีพวกปะ ไม่มี นะแม่ชี้มาที่หนูอีกแล้ว โอเคคือนั่นหมายความว่า โอเค ครับนั่นหมายความว่าคนเช่นนายทหารสมมตินะฮะหรือนายตำรวจราชการระดับสูงก็ได้มาติดต่อเซียนพระหาพระให้พี่องค์ดิอยากได้เนี่ยพระเครื่องชุดเนี้ยหายากมากเลยเขาบอกว่าพุทธคุณดีนี่ไงปกติเนี่ยเช่ากันที่3 ล้านพี่ผมดูให้พิเศษเลยพี่2 ล้านผมตัดมาให้ได้พวกกันไหมพี่ทินวกกลับไปก็ต้องไปดูว่าคุณโทนมีพวกไหมผมไปทราบไงก็ต้องไปถามคุณโทนมีพวกไหมหมายความว่าก็วกกลับมาที่พี่ทินมาถามว่าทำไมถึงมาเจาะจงรองเต่าก็ต้องไปดูต่อว่าแล้วพวกของคุณโทนถ้ามีปัญหาอะไรกับรองเต่าหรือไม่อันนี้ตั้งเป็นข้อสังเกตไว้นะครับพอดีผมไม่ได้อยู่ให้ปงพระด้วยนะครับพี่ทินก็เลยเกิดคำถามมาว่าทำไมถึงกล้าท้าชนขนาดนี้คุณโทนอ้างแบบนี้นะคุณนัทนิดเดียวคุณโทนอ้างว่าเหมือนโดนหลอกไปเชือดถูกมาเฟียในเครื่องแบบกดดันข่มขู่ให้ต้องหาเงิน300 ล้านมาใช้หนี้ทันทีทั้งที่คุณโทนก็ยืนยันว่าเฮ้ยเรามีสัญญารับสภาพหนี้นะฉบับหนึ่งหมดปีหน้าใช่ไหม70อีกฉบับหนึ่งหมดปี73ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ขู่หรือเปล่าแถมนะคุณโทนบอกนะบิ๊กเต่ายังขู่เดี๋ยวใช้คำว่าขู่เลยบิ๊กเต่าพูดว่าถ้าไม่คุยก็เดินออกไปนี่คือคำกล่าวอ้างของคุณโทนที่พูดแบบนี้นะครับส่วนมุมของคุณป๋องนะฮะบอกหลังจากออกจากห้องท่านบิ๊กเต่าแล้วนะครับคุณโทนโทรหาคุณป๋องแล้วพูดว่าพี่ผมรักพี่นะผมไม่มีอะไรกับพี่ซึ่งคุณป๋องเองพูดนะว่ามาคิดทีหลังบอกให้รู้สึกแปลงๆไงก็ไม่รู้ว่ะหรือมันจะมีอะไรมากไปกว่านั้นหรือเปล่ามุมของบิ๊กเต่าบอกว่าผมเป็นแค่คนกลางให้มาเจอกันเพราะคุณป๋องขอร้องมาถูกไหมคำว่าถ้าไม่พร้อมคุยให้กลับไปได้เลยก็คือการบอกตรงๆนะฮะไม่ได้ข่มขู่ส่วนน้องสาวของมาดามเก่งนะฮะที่เขาอ้างว่าเป็นอัยการก็แค่ work from home ในวันนั้นแล้วคอยดูแลพี่สาวที่เขาบอกว่าเป็นโรคซึมเศร้าเท่านั้นไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลยวันนั้นแค่ต้องการเจรจาเอาทรัพย์สินบางส่วนกลับคืนมาหักลบหนี้เพราะพระที่เอามาค้ำเนี่ยมูลค่ามันไม่ถึงก็เท่านั้นเองคุณนัทครับก็ยังไงคุณได้ข้อมูลอะไรยังไง คือตอนเนี้ยไม่ผมเห็นอยู่พี่มีข้อมูลพี่จะอ่านว่าผมไม่เอาประเด็นเนี้ยผมแทนคุณโทนก่อนนะผมชำระหนี้อยู่ใช่ไหมแล้วผมผ่อนเช็คอยู่ตามที่เขาพูดแล้วเช็คไม่เด้งนะแล้วพี่เต่าเรียกไปเจอเราไม่รู้ว่าพี่เต่าเรียกไปเจอหรือเขาขอไปเจอเอางี้ดีกว่าเอางี้คุณโทนบอกว่าพี่ป๋องบอกเฮ้ยมึงไปหาเขาหน่อยดิเขาอยากเจอมึงทั้งที่พี่เต่ากับคุณโทนมีตัวกลางที่สนิทกันมากเลยพี่โทนเหมือนพี่ป๋องเหมือนคลอดโทนออกมาเลยนะเป็นพี่ที่รักกันมากนะครับแล้วก็พี่เต่าก็รักพี่โทนเหมือนกันมุมเนี้ยมุมเคลียร์กันเนี่ยโอเคไปเคลียร์กันหมายถึงพี่เต่ารักพี่ป๋องรักพี่ป๋องมากไม่ใช่รักแล้วก็โทนก็รักพี่ป๋องมากโอเคตรงกลางไปเชื่อมใจกันเอาไปเคลียร์กันนะเอาเป็นนี่เป็นอะไรกันไปเคลียร์กันพี่ป๋องไม่รับรู้หรอกว่านี่เท่าไหร่นะโอเคไปเจอกันโทนก็เสียใจว่าพอไปเจอนั้นน่ะแทนที่จะได้คุยกับพี่เต่าตัวเพื่ออธิบายว่าต้องเป็นอย่างนี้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 แต่ได้ไปเจอพี่เก่งด้วยซึ่งโทนก็มาพูดในสื่อว่าพี่เก่งบอกให้พี่เต่าก็บังคับให้เปลี่ยนสัญญาอันนี้ที่โทนพูดนะเปลี่ยนสัญญาเพราะมันสัญญามันมีอยู่แล้วแล้วไปอ้างว่ามูลค่าของที่เอาไปค้ำไม่ cover จึงอยากได้รถและนาฬิกาที่มีอยู่ตามรูปเพราะโทนก็บอกว่าทางนั้นปริ้นรูปมาเนี่ยว่ามีอะไรให้เอาไปค้ำเพิ่มโอเคหรือหักหนี้ไปก็ได้ใช่ไหมฮะผมถามท่านทั้งสองท่านเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยพี่เต่าทำแบบนั้นในที่ทำงานในเวลาราชการเหมือนที่โทนแย้งทำได้เหรอพี่เต่าอยู่ในคดีไหมประชาชนทั่วไปถ้าไปร้องพี่เต่าจะอำนวยอวยพรให้อย่างนี้ไหมอันนี้ผมรักพี่เต่านะไม่เกี่ยวกับใครทั้งสิ้นเลยนะอยู่ตรงกลางเลยนะแล้วก็ผมก็บอกโทนก็ผิดนะอันนี้ผมไม่ได้บอกว่าใครถูกนะอย่างที่พี่แต้มบอกถ้าไปสน.ตำรวจไกลเกลี่ยได้เพราะมันเป็นเจ้าของคดีไงเรื่องนี้ถึงกองปราบตั้งแต่ต้นปี68ถูกฮะนี่ปีอะไร69ใช้เวลานานขนาดนั้นเหรอกว่าจะถึงโทนผลประโยชน์มันไม่สมกันครับที่พี่แต้มพูดตั้งแต่แรกผลประโยชน์มันไม่สมกันแล้วผมก็เชื่อพี่เต่าที่พี่เต่าพูดเลยนะเชื่อเลยอันนี้เชื่อ100%ขอโทษนะฮะหยาบมึงเป็นหนี้เขา300 กว่าล้านมึงยังขับเบนลี่อยู่เลยมึงยังใช้นาฬิกา6-7 เรือนรวมกัน6-70 ล้านอยู่เลยมึงไม่รีบใช้หนี้ให้จบวะอันนี้เชื่อเพราะพี่เก่งต้องคิดอย่างนี้แน่นอนแต่อย่าลืมมันไม่ใช่คนในวงการพระทั้งหมดมันแค่ปัจเจกบุคคลไง
เพราะฉะนั้นการที่เขาไม่ถูกต้องกันหรือมันจะอย่างเงี้ยคุณทนมีสิทธิ์กลัวครับเพราะว่าคุณทนมีสิทธิ์กลัวเพราะมันเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครับมีสิทธิ์กลัวเดี๋ยวก่อนคุณเอางี้โอเคผมถาม2ท่านแล้วว่าทำไมถึงกล้าท้าชนบิ๊กเต่าใช่ไหมท่านผู้การแต้มบอกเมื่อกี้นี้ก็คือว่าที่กล้าท้าชนเพราะอะไรเพราะว่าผู้ชนเสร็จปุ๊บเนี่ยอาจจะเป็นคู่กรณีก็ทำให้บิ๊กเต่าไม่สามารถทำคดีนี้ได้เป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเราไม่รู้หรืออาจจะเป็นที่เขาพูดก็ได้ว่าบิ๊กเต่าทำอย่างนี้เขาอาจจะเป็นคิดอย่างนั้นได้แต่ในมุมของคุณนัทบอกว่ากลัวคือกลัวอะไรคุณโทนกลัวอะไรอย่างนี้พี่ก็เอาถ้ามุมของชาวบ้านก็คือถ้าเป็นหนี้ก็เขายอมรับว่าเป็นหนี้จริงใช่ไหมล่ะใช่แต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณโทนเพราะคุณโทนบอกว่าเฮ้ยฉันเป็นหนี้แต่ฉันน่ะรับสภาพหนี้ไปแล้วฉันก็จ่ายตามดีลจนถึงปี701ฉบับอีกฉบับหนึ่งปี73ครับแล้วเขาจะกลัวอะไรเขานี่คือโทนใช่ไหมคุณโทนอ่ะพี่ไม่อ่านใช่ไหมเอาไม่เป็นไรโอ้โหเอาอย่างนี้เอาตรงๆแล้วเพราะผมเปิดประเด็นนี้ในช่วงของทีวีด้วยคือมันเคยมีคนโดนกระทืบใช่ไหมจริงถ้าพี่ถามอย่างนี้กล้าตอบแต่ให้ผมพูดเลยมันไม่ควรจะไม่รู้ผมก็ได้แหล่งข่าวทีมงานของผมก็มีรู้จักคนก็ไปถามว่า1 ใน 9เซียนพระเนี่ยโดนกระทืบตายเกือบบอดในซี่โครงหักที่เป็นประเด็นในเนี่ยใน9เซียนพระเอาขึ้นมาที่เมื่อสักครู่เนี่ยเขาบอก1 ในเนี่ย1 ในเนี่ยเคยโดนกระทืบมาแล้วมีแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคดีนี้เกี่ยวสิฮะเพราะว่ามือที่3บุคคลที่ยกตัวอย่างพี่เป็นเจ้าหนี้แล้วกันแล้วพี่ไปพึ่งพาพี่แต้มแล้วกันเอาใกล้หน่อยผมเป็นลูกหนี้พี่ผมเป็นนายอยู่ใน9คนเนี่ยพี่แต้มช่วยหน่อยดิไอ้นัทเนี่ยมันเป็นหนี้ผมเพี้ยไม่ยอมจ่ายไม่ยอมจ่ายแม่งไม่ยอมจ่ายแม่งไม่พอแม่งส่งติ๊กเกอร์มากวนตีในไลน์อีกอันนี้เหตุการณ์จริงนะนี่เหตุการณ์จริงส่งติ๊กเกอร์มาเสร็จไม่พอโอนเงินให้เขา100กวนตีนไหมผมกวนตีนพี่ไหมผมเป็นหนี้พี่100 กว่าล้านส่งติ๊กเกอร์มาเสร็จโอนเงินให้100แล้วแกล้งส่งสลิปมาแล้วก็ส่งในบัญชีมีอยู่130โอนให้100สมควรไหมพี่หมั่นไส้พี่ปรึกษาพี่แต้มเห็นตีนน้องรักเดี๋ยวพี่จัดการให้แต่ไม่ได้แปลว่าพี่แต้มเป็นอย่างนั้นนะแต่นี่คือยกตัวอย่างไม่เรายกตัวอย่างเพื่อจะได้ไม่โดนฟ้องไงจะได้ไม่โดนฟ้องไงเป็นด้วยว้ายฮัลโหลเฮ้ยไอ้นัทมันกวนตีนน้องพี่ไว้สั่งสอนหน่อยดิมันอ่านภาษาไทยไม่ให้ออกสั่งสอนหน่อยอันนี้เป็นเรื่องที่เล่าให้ฟังแล้วไอ้คนที่โดนมันก็ตาเกือบบอดเป็นเซียนพระตาเกือบบอดหากินได้ไหมไม่ได้หรอกพี่ผมรู้เพราะไอ้คนนี้มันเป็นอยู่มันร้านไอ้คนนี้ก็คือปอปาที่ติดหนี้ผมเป็นล้านเนี่ยผมยังไม่ทำอะไรมาเลยเพราะผมอยากให้มันกลับมาฟื้นแล้วตังค์มาใช้หนี้ผมเฮ้ยยังไม่พอมีคนนึงเราไม่เอ่ยชื่อไม่อะไรนะมีคนนึงเขาจ้างคนนี้อันนี้เนี่ยมีจ้างอะไรนะเนี่ยเอาปืนไปจ่อแล้วก็มีขนาดนั้นเอาปืนไปจ่อเลยเหรอเอาบ้านไปบุคคลที่3ทั้งนั้นบอกให้พี่เก่งไม่ได้อะไรเลยบุคคลที่3ทั้งนั้นแล้วบุคคลที่3มันสมควรทำไหมยกตัวอย่างสมมติไม่เกี่ยวนะครับสมมตินะผมมาถกกับอย่างเงี้ยแล้วพี่แต้มแย้งผมผมหมั่นไส้ผมด่าพี่แต้มเลยมึงพูดชี้ซัวขอโทษนะฮะลูกน้องพี่แต้มเป็นบุคคลที่3หมั่นไส้ผมเดินไปต่อยผมเลยพี่แต้มไม่ได้สั่งใครผิดไอ้นั่นผิดถูกป่ะแล้วผมโดนต่อยไปแล้วผมก็ต้องคิดว่าพี่แต้มเป็นคนสั่งถูกไหมนี่ผมเปรียบเทียบให้ฟังอย่างนี้คุณก็เลยจะบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้ทำให้คุณโทนกลัวพี่ครับใครไม่กลัวครับมันมีเคสตั้ง4เคสที่โดนนะครับใครไม่กลัว4เลยเหรอใครไม่กลัวมีตัวตนหมดให้เบอร์คนพวกนี้จำจะกล้าคุยเหมือนผมหรือเปล่าอย่าทำอะไรผมนะทำอะไรอาจารย์ต้นเป็นไปได้ไหมขนาดนั้นผมนึกถึงเคสอยู่เคสครับพี่ตินจำได้ไหมฮะเชิญเคสที่นครปฐมเคสกำนันนกนั่นนะลูกพี่กับลูกน้องให้สัญญาณที่ไปทำร้ายตำรวจรุ่นน้องครับเรียบร้อยนะก็คล้ายแบบนี้บางทีเหมือนกับอาจจะส่งสัญญาณบ้างอะไรเงี้ยสักนิดนึงอะไรประมาณนี้สั่งสอนเนี่ยจริงๆแล้วมันผิดกฎหมายเท่านั้นนะครับฉะนั้นในแวดวงเองเนี่ยก็จะรู้ว่าที่ทำกันอย่างเงี้ยใครบ้างหรืออย่างที่ทางคุณนัทบอกก็สมควรไหมที่มีเงินอยู่บัญชี130โอนให้ตังค์ให้เขา100ส่งสติกเกอร์ไปย่อเย้ยเขาอีกอะไรประมาณนี้ครับอาจจะเป็นมูลเหตุที่ทำให้เขารู้สึกหมั่นไส้ได้เขาไปปรึกษานะเขาไม่ได้สั่งนะเขาไปปรึกษาครับส่วนกรณีที่บอกว่าทางคุณโทนเราบอกว่าทางรองเต่าเรียกหรือไม่อย่างเงี้ยต้องตรวจสอบได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการพูดภาษาแบบที่มีการให้ข่าวหรือไม่ผมก็ว่ามีพยานอยู่ไงอยู่กับหลายคนเพราะฉะนั้นก็จะบอกได้ถูกไหมครับเรื่องนี้เราจะหาความจริงได้หรือเปล่าท่านผู้การแต่แน่นอนนิดนึงครับเหมือนที่พี่แต้มบอกครับขออนุญาตว่าเวลามาเป็นคู่กรณีมีการร้องเรียนแล้วเนี่ยเช่นผู้บัญชาที่เหนือขึ้นไปเช่นร้องเรียนสำนักงานตำรวจชาติผู้บัญชาการตำรวจชาติก็จะมาดูสมมตินะครับเราอาจจะมองว่า
อันเนี้ยเป็นคู่ที่ถูกร้องเรียนคู่กรณีแล้วก็อาจจะเปลี่ยนให้ท่านอื่นมาเป็นหัวหน้าในการสืบสวนสอบสวนก็ได้เพื่อความเป็นธรรมนะครับเหมือนตัวผมอย่างเงี้ยได้รับมอบหมายแล้วปรากฏบอกว่าเป็นคู่กรณีเราก็จะขอถอนตัวเพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีมนทินหาว่ามาเป็นคู่กรณีแล้วยังมาสอบสวนเขาจะเกิดความไม่เป็นกลางขึ้นนะครับท่านผู้การครับด้วยความเคารพท่านบิ๊กเต่านะครับก็เคยมาในรายการอยู่นะครับท่านปฏิเสธว่าท่านไม่ได้เป็นจะใช้คำว่าอะไรนะเป็นคนทวงหนี้ช่วยทวงหนี้แล้วก็มานั่งอะไรนะเอาคอมมิชชั่น 30% คือไม่ใช่ท่านแน่แล้วท่านก็นักเลงพอนะไม่มีทางหรอกนะครับใครที่ใส่ร้ายป้ายสีกล่าวเสียหายแบบนี้ท่านก็จะดำเนินการนะครับแต่ด้วยความเคารพไม่ได้พูดถึงท่านบิ๊กเต่านะแต่ในวงการตำรวจมันมีไหมไอ้เรื่องของการแบบว่ามาอาสาตำรวจอาสาแล้วเอาคอมมิชชั่นในการทวงหนี้มีไหมผมอยากรู้เฉยในวงการคือเดินอาสานี่ไม่มีแต่ว่าไอ้คนที่จะให้ช่วยเหลือเนี่ยเขาก็อาจจะมีว่าถ้าทำสำเร็จแล้วผมก็จะให้อะไรสมนาคุณอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเราใช้เขาอย่างบางคนไปมาแจ้งความเราทำสำเร็จเนี่ยคู่กรณีให้ทั้งคู่เลยนะสมมติผมเคยเป็นพนักงานสอบสวนเรื่องรถชนคดีเนี่ยชนคดีไอ้คนตายก็อยากจะได้เงินเยอะไอ้คนจ่ายก็อยากจะจ่ายน้อยดังนั้นเราก็มาแมทให้ตรงกันเอาพอดีพอได้พอดีผมถามไอ้คนได้ตังค์โอ้ยถ้าผู้กองไม่ช่วยหนูก็ไม่ได้ก็ขอบคุณไปทำบุญก็ให้เราสมนาคุณทำบุญไปไอ้คนที่ใช้นี่โอ้โหถ้าไม่ได้ผู้กองนะผมต้องเสียเงินเยอะกันนี่แล้วก็ขอบคุณไปผมถามว่าไอ้เรื่องนี้ปกติแต่ถ้าเรียกถ้าพิทินมาหาผมจะให้ผมทวงบอกให้ 30% ไอ้อย่างเงี้ยไม่ถูกแล้วเพราะถึงว่าคุณไปเรียกรับเงินมาทวงหนี้แต่ผมถามว่าไอ้คนที่จะพูดว่าให้ตังค์ 30% ใครจะเป็นคนพูดก็ต้องเป็นคนเจ้าของหนี้ดิแล้วผมว่าเจ้าของหนี้มันจะมาบอกไอ้พวกนี้เหรอว่าเนี่ยผมให้บิ๊กเต่าไปแต่ผมให้ 30%มันจะบอกไหมล่ะมันก็บอกไม่ได้ดังนั้นเราต้องผมเวลามีอะไรผมจะดูเถนจิตและดูเจตนาเป็นหลักคือทุกคนเนี่ยมันพูดไปพูดได้ใส่กันได้อะไรกันได้แล้วยิ่งเป็นตำรวจความเชื่อถือความไม่ศรัทธามันมีพอคนโยนไปนี่มันก็คิดไปละจะมาตอนนั้นต้องไปดูว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยแล้วไปดูว่าพยานที่มาเนี่ยอย่างพยานมีคนบอกเป็นอัยการเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่อัยการเนี่ยเขาจะมาร่วมกระบวนการในการทวงหนี้หรือไม่มันก็ไม่น่าเป็นไปได้แต่มาเขาขนาดนี้เขารู้กฎหมายเนี่ยเขาจะทำไหมล่ะและการทวงหนี้มันมีพรบทวงหนี้มันมีอยู่เราก็ต้องไปดูตรงนี้ด้วยมันไม่ใช่พูดเรื่อยเปื่อยไปเป็นประเด็นก็ว่าไปแล้วสังคมเดี๋ยวนี้มันพอสร้างคอนเทนต์สร้างประเด็นมันก็ตีไปใหญ่ต้องไปดูผมดูเจตนาดูเจตนาจิตอย่างเนี้ยอย่างบิ๊กเต่าบอกว่าคุณชื่ออะไรโทนเนี่ยหลังจากพอมีข่าวเนี่ยพยายามจะหาบิ๊กเต่าหลายครั้งขนาดบิ๊กเต่าไปไหนก็ตามไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผมถามว่าแล้วคุณจะต้องตามไปเคลียร์ทำไมจะไปหาเขาทำไมจนกระทั่งบิ๊กเต่าไม่ให้พบจะต้องไม่ให้คนอื่นมาแนะนำให้เข้าพบอย่างเงี้ยก็ต้องไปดูเถนจิตดูเจตนาตัวนั้นด้วยอาจารย์ต้องเป็นไปได้ไหมครับถ้าอย่างที่คุณนัทเล่าเนี่ยว่าความกลัวนะผมไม่รู้เขากลัวหรือไม่กลัวนะแต่ถ้าสมมติเกิดคุณโทนกลัวจริงๆเพราะมันมีเคสต่างๆที่มันมีการทำร้ายร่างกายมีการโดนอุ้มอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วเป็นไปได้ไหมที่คุณโทนกลัวก็เลย move นี้เพื่อที่จะให้ตัวเองอยู่ในแสงสว่างสปอตไลท์เพื่อความปลอดภัยของตัวเองประเด็นแรกนะครับพี่ทินถ้าใจบริสุทธิ์จริงไม่ผิดไม่ต้องกลัวประเด็นแรกก่อนนะครับนั่นหมายความว่าถ้าทุกอย่างเนี่ยตรงไปตรงมาเนี่ยไม่มีการไปหลอกใครไม่ไปเอาเงินเข้ามาแบบใต้โต๊ะจ่ายเพื่อจะมาหลอกลวงใครเนี่ยไม่ต้องกลัวเลย2หรือเป็นเพราะว่าไม่ใช่เป็นแบบประเด็นแรกไงก็รู้อยู่ลึกๆว่าตัวเองเอาไปทำอะไรไว้แล้วก็มีการไปแจ้งความในทางกลับกันนะครับสมมติถ้าคุณโทนสามารถไปบอกรองเต่าได้ว่าให้เรียกมาดามเก่งมาคุยเจรจาหน่อยได้ไหมสุดเป็นแบบนั้นนะครับสมมตินะครับแล้วรองเต่าท่านก็เรียกมาดามเก่งมาคุยบอกว่าลดหนี้หน่อยได้ไหมนี่เนี่ยมันน่าจะเจรจากันได้คุยกันเองผมว่าคุณโทนจะไม่ออกมาส่งนี้นะพี่ทินเพราะอะไรเพราะคุณโทนได้ประโยชน์ไงสมประโยชน์ถูกไหมครับก็ได้ประโยชน์ตรงที่มีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยให้เป็นคนกลางแต่ในทางกลับกันก็คือว่าแสดงว่าเป็น1หรือ2คือ1คือเจตนาบริสุทธิ์ไหมประเด็นแรกก่อน2ก็เหมือนที่อย่างพี่ทินบอกคือว่าก็ต้องการทำให้มีสปอตไลท์ไหมเพื่อ
จะได้เป็นเกาะนิดนึงว่าคนจะไม่ได้มาทำร้ายแต่ไม่ได้หมายความว่าหลวงเต่าท่านจะไปทำอะไรนะครับแต่หมายความว่าอย่างน้อยเนี่ยสังคมก็จะมาสนใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ส่วนประเด็นที่บอกว่าวกกลับมาเหมือนเดิมว่าจะมีหรือไม่พอดีเราไม่อยู่ในห้องไม่มีใครรู้ก็ต้องถามพยานในนั้นนะครับแต่ถ้ามาดูประวัติของคุณโทนบางแคคุณผู้ชมครับเป็นเซียนพระเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนาะเซียนพระอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังระดับประเทศนะครับที่เขาสู้ชีวิตนะตั้งแต่เด็กที่ต้องใช้คำว่าก็ค่อนข้างยากจนนะครับกลายมาเป็นเซียนพระ100 ล้านนะครับเป็นคนแรกๆที่ทำตลาดพระแบบโมเดิร์นมีใบเซอร์การันตีนะฮะคือตัวเขาเองเนี่ยมีผู้ติดตามใน Facebook เนี่ย2 ล้านกว่าคนนะฮะ2 ล้าน 2 แสนคนโดยประมาณ Instagram นี่ก็คือประมาณ 25,000 คนนะครับ YouTube เนี่ยล้านกว่าคนนะฮะเกือบ1.2 ล้านนะที่ติดตาม TikTok เนี่ย500,000 กว่าคนรวมทุกโซเชียลมีเดียแล้วประมาณเกือบ4 ล้านคนนะที่ติดตามนะครับและแน่นอนใครติดตามเขาก็จะรู้นะฮะว่าการใช้ชีวิตหรูหรานะครับนาฬิกา Richard Mille นะขับเบนซ์เล่อย่างนี้เป็นต้นนะฮะคุณผู้ชมครับก็อันนี้คือคุณโทนนะครับส่วนมาดามเก่งนี่ใครล่ะมาดามเก่งนี่คือเป็นนักธุรกิจนะครับแล้วก็เป็นภรรยาของเซียนพระรุ่นใหญ่ระดับตำนานที่วางมือไปแล้วนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เธอก็ใช้ทุนนะเขาบอกว่าก็ทำตรงนี้เป็นธุรกิจอะเป็นการลงทุนเป็นการลงทุนเธอมองแบบนี้นะครับก็คือกว้านซื้อพระล็อตใหญ่ๆแล้วก็ปล่อยให้เซียนพระใช่ไหมแล้วก็ไปไลฟ์ขายแล้วก็แน่นอนอันนี้คือสุจริตนะมันไม่ได้ผิดนะถูกต้องไหมไม่ผิดอยู่แล้วใช่ครับนะครับส่วนบิ๊กเต่ารองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและเป็นตำรวจคนดังที่อยู่ดีๆถูกดึงเข้ามาพัวพันจนกลายเป็นคู่กรณีขึ้นมานะครับส่วนคุณป๋องสุพรรณในวงการพระก็จะรู้จักอยู่แล้วเบอร์ใหญ่ของกันเบอร์ใหญ่ฮะเซียนพระรุ่นใหญ่ผู้กว้างขวางเป็นตัวกลางที่ทำให้คุณโทนกับบิ๊กเต่าได้เจอกันวันนั้นและเผอิญมีคุณเก่งด้วยในวันนั้นที่เจอกันวันที่17 เมษายนนะครับนี่ฮะนี่คือคุณป๋องสุพรรณนี่คือเนื้อเรื่องคราวนี้ผมขออนุญาตเล่าต่อเลยนะครับนิดนึงคุณผู้ชมครับมาถึงวันที่1 พฤษภาคมหนังคนละม้วนเริ่มฉายนะครับคุณโทนเลือกที่จะพลิกเกมก็คือเข้าบุกไปร้องเรียนผบตรเลยนะครับและเดินหน้าไปแจ้งความกับบิ๊กเต่าแจ้งความมาดามเก่งและแจ้งความน้องสาวมาดามเก่งซึ่งคนนี้เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องนะเท่าที่มีข่าวมาแล้วก็เป็นอัยการด้วยถูกต้องไหมครับในข้อหาทวงหนี้ผิดกฎหมายและเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบซึ่งบอกตรงๆนี่คือกล้าท้าชนคุณโทนชนบิ๊กเต่าวันที่5 พฤษภาคมท่านบิ๊กเต่าตั้งโต๊ะแถลงข่าวทันทีสวนกลับเลยแล้วประแฉพฤติกรรมแก๊งมิจฉาชีพเซียนกระดาษเปล่าโอ้ยเซียนกระดาษเปล่าครับแล้วก็ยืนยันนะฮะท่านบิ๊กเต่ายืนยันว่าไม่เคยรับค่าคอมมิชชั่น 30% ทวงหนี้ใครใดๆทั้งสิ้นและประกาศหน้าดำเนินคดีฉ้อโกงเป็นปกติธุระฟังนะฮะไอ้คำปกติธุระมันกลับมาแล้วนะครับก่อนหน้านี้คดีไหนฮะดีไอคอนใช่ไหมตอนนั้นอ่ะที่ดังๆอ่ะจำได้ไหมทนายตั้มไหมแต่ช่วงนั้นใช่ไหมทนายตั้มใช่ไหมปกติธุระเนี่ยคำนี้มันเกิดขึ้นมานะฮะซึ่งมองไปมองมาถ้าเป็นการฉ้อโกงเป็นปกติธุระอาจจะนำมาสู่การยึดทรัพย์ฟอกเงินฐานฟอกเงินหรือเปล่าตอนนี้มีการออกหมายเรียกแจ้งข้อหาเซียนพระที่แจ้งข้อหาไปแล้วเนี่ยคือ3 คนนะที่แจ้งข้อหาไปแล้วนะครับคุณผู้ชมพอมาวันที่6 พฤษภาคมมาดามเก่งออกมาแถลงข่าวพร้อมกับคุณอุ๊กรุงสยามเขาบอกเป็นพยานเห็นเหตุการณ์ใช่รู้จักคุณอุ๊ไหมคุณอุ๊กรุงสยามรู้จักไหม20 ปีที่แล้วผมชื่อนัทกรุงสยามเป็นลูกน้องอุ๊คลอดผมออกมาครับไอ้นี่บอกว่าผมอยู่ในไส้ไอ้นี่คุณอยู่ทุกผมอยู่อีกก้าวเดียวคนอยู่ใต้เตียงเขาแล้วเนี่ยอีกก้าวเดียวผมติดคุกพี่ไม่ใช่พี่ในการไม่ได้ใต้เตียงพี่เอ้าซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยฮะเธอกล่าวทั้งน้ำตาด้วยนะครับเธอบอกเธอก็กินยารักษาเรื่องของซึมเศร้าอะไรอยู่นะครับก่อนให้สัมภาษณ์เธอเล่าความจริงทั้งน้ำตากลางวงสัมภาษณ์ยกมือไหว้กราบขอโทษท่านบิ๊กเต่าที่ต้องเธอใช้คำนี้ต้องถูกลากเข้ามาอยู่ในสมการนี้ด้วยก็คือเอาง่ายๆภาษาชาวบ้านคือซวยเพราะเธอยืนยันว่าไม่ได้มีการว่าจ้างบิ๊กเต่าไปทวงหนี้แต่อย่างใดเธอเป็นแค่ผู้หญิงใจใหญ่นะที่ถูกแก๊งเซียนพระรุมกินโต๊ะก็หลอกลวงจนเครียดหนักเป็นซึมเศร้ามีบางช่วงบางตอนเสียงนี้ไหมอ่ะฟังเธอหน่อยฮะฟังเธอหน่อยให้ความเป็นธรรมพูดไปเนี่ยผมพูดไปเนี่ยเซียนพระอาจจะบอกว่าพี่อุ๊บไม่น่าเลยแต่ผมก็บอกว่าพวกเราเนี่ยถ้าเราไม่รักษาวงการของเราไม่ช่วยวงการของเราเนี่ยคนที่เดือดร้อนคือพวกเรานะครับอย่าให้คนอย่างเนี้ยเขาเป็นผู้หญิงไม่ได้เซียนพระไม่รู้เรื่องแต่เขามีเงินนะใจใหญ่เขากล้าที่จะมาเล่นกล้าที่มาปล่อยเงินกล้าที่จะอะไรก็แล้วแต่พวกเราไปลุมกินเขาผมใช้คำนี้
ถ้าพี่ดูอาการเก่งตอนนี้ให้หมอมาดูก็ได้เก่งก็ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่เก่งกินยาซึมเศร้าพอสมควรเลยเก่งแบบมาทำให้ท่านจรูญเกียรติเดือดร้อนอย่างเงี้ยเก่งมีความรู้สึกว่าตัดสินใจครับเพราะไม่ยุติธรรมเดือดร้อนเท่านั้นเองแค่ไม่ยุติธรรมกับท่านจรูญคือคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเงินเยอะขนาดนั้นคุณเก่งเนี่ยเป็นขาว 100% นะที่บ้านทำธุรกิจบริษัทเหล็กนะครับนี่ก็เป็นบางช่วงบางตอนนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวท่านผู้การแต้มเดี๋ยวจะมีธุระต่อแต่ผมขอถามประเด็น 2-3 ประเด็นกับท่านผู้การแต้มเป็นประเด็นสำคัญ1เรื่องของช่อโกงเป็นปกติธุระคืออันนี้คือยังไงครับคือช่อโกงเนี่ยมันช่อโกงธรรมดาเนี่ยเป็นความผิดอันยอมความได้ถ้ามีคู่กรณีตกลงก็สามารถถอนคำร้องทุกข์คดีก็หมดไปครับแต่ถ้าคดีเป็นความผิดช่อโกงโดยปกติธุระเนี่ยมันโทษเกินกว่ามันไม่สามารถจะถอนคำร้องทุกข์ได้และพอช่อโกงปิดธุระมันเป็นมูลฐานความผิดของกฎหมายฟอกเงินถ้าโดนตัวนี้ฟอกเงินต้องมาแต่ถ้าฟอกเงินต้องมาเนี่ยคุณจะเหนื่อยแล้วผมถามว่าเขาตรวจสอบคุณเนี่ยคุณสามารถจะชี้แจงได้ไหมทุกอย่างอะไรที่มาเนี่ยจะหนักแล้วนะตอนนี้หนักมากนี่หลักกันนะถ้าเข้าตัวนี้หงายท้องทุกคนเนี่ยคุณไม่สามารถจะชี้แจงได้หรอกอะไรต่างๆแต่คุณจำไว้นะพวกเราไม่ได้น้องเขาอาจจะรู้ว่าวงการขายพระเนี่ยขายกันมหาลานเนี่ยเคยเสียภาษีกันบ้างไหมเจ๋งแล้วอย่างนี้เหนื่อยนะเหนื่อยครับพี่เอาเหนื่อยดิถ้าพี่พูดคิดเหนื่อยครับผมตรงไปตัวเหนื่อยแน่นอนอ่ะเสียภาษีหรือเปล่าโอ้โหมันคนขายได้เป็นพันล้านผมสามไม่พูดแล้วนะครับพี่ตาอาจารย์ต้องอุตส่าห์ไม่พูดแล้วนะใช่ไหมแล้วอีกอันหนึ่งมันปี๊บเสียงได้ไหมครับปี๊บออกสดแล้วผมมีอันหนึ่งมองมุมเนี้ยตอนนี้รู้สึกเหมือนกับโทนเนี่ยไม่ได้สู้กับมาดามเก่งแล้วนะมาสู้กับบิ๊กเต่ากับอัยการนะยกระดับขึ้นมามันยกมันสู้กันมันสู้กันว่าคุณผิดคุณถูกคุณใช้อำนาจอะไรต่างๆมันไปแล้วไม่พูดถึงเลยว่าคุณหลอกลวงกันมาหรือไม่คุณเป็นหนี้กันหรือเปล่าไม่พูดแล้วนะนี่มากดดันเจ้าหน้าที่รัฐงั้นคำถามสุดท้ายท่านผู้การนิดเดียวแล้วเดี๋ยวผมจะถามทั้งสองท่านเพิ่มเติมนะสุดท้ายก่อนที่ท่านผู้การจะไปคุณโทนยืนยันนะครับยืนยันว่าไม่ได้เบี้ยวหนี้และไม่ได้จ่ายเช็คเด้งเป็นกิโลความหมายคือจ่ายเช็คเป็นล้านๆนะครับไม่ได้เป็นกิโลคุณโทนยอมรับว่าตนเองเป็นหนี้มาดามเก่งจริงแต่เป็นหนี้ที่มีการทำสัญญารับสภาพหนี้ครอบคลุมไว้หมดแล้วก็ไปดูนั่นหมายความว่ามันคือเรื่องแพ่งไม่ใช่อาญาเวลาคนก็จะพูดถึงว่าเอาก็นี่มันรับสภาพหนี้แล้วก็เป็นหนี้ไงแต่เวลาไปถึงศาลหรือมีคดีเนี่ยเขาดูเจตนาตั้งแต่ต้นเจตนาที่คุณกระทำมาในเจตนาอะไรอันนี้มันเป็นเรื่องเอาละจะเป็นแพ่งอะไรทีหลังก็ว่าไปแต่เวลาพอมันมีคดีหรือมันมีอะไรเชื่อมโยงคดีอาญาเขาจะดูเจตนาตั้งแต่ต้นว่าคุณมีเถรจิตนี่เป็นอย่างไรใช่ไหมต้องไม่ใช่ดูพฤติกรรมดูเจตนาด้วยเอามาเป็นการประกอบส่วนศาลจะพิจารณาก็ว่าไปโอเคครับนี่ต้องส่งผู้การแต้มก่อนนะผู้การแต้มท่านมีธุระก่อนนะครับขอบคุณมากครับผู้การแต้มครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวอาจารย์ต้องเดี๋ยวเรียนเชิญมานั่งตรงนี้ท่านผู้การเชิญเลยครับเดี๋ยวไปถอดไมค์ข้างนอกได้ครับทีมงานอำนวยความสะดวกกันนิดนึงโอ้โหเหนื่อยแล้วครับตอนนี้คุณโทนสู้กับระบบสู้กับพี่เต่าแต่พอพี่แต้มลุกไปตอนนี้เซียนพระสู้กับสรรพากรแล้วพี่เชิญอาจารย์โต้งอุตส่าห์ไม่พูดผมอุตส่าห์ไม่พูดเชิญอาจารย์โต้งแต่มีคุณผู้ชมทักมาบอกว่าสรรพากรท่านอาจจะมีความรู้เรื่องพระน้อยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอาจจะต้องเรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญอย่าไปเรียนเชิญมาตอนนี้ครับพี่ครับลบมันไปก่อนสรรพากรก็ไปเช่าพระด้วยไหมครับเช่าครับพี่เช่าครับผมมีเจ้าหน้าที่สรรพากรมาเช่าพระจากผมมีครับทำอาชีพสุจริตจะไปกลัวอะไรไม่กลัวครับพี่แล้วมันต้องกัดฟันพูดแล้วกัดฟันพูดนะข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะคุณผู้ชมเร่งแอร์นี่ดูร้อนทนายคุณโทนนะฮะวันนี้นะพูดในการแถลงนี้ว่านี่ยอดหนี้เดิมเนี่ยมีประมาณ800กว่าล้านบาทแต่เขาชำระไปแล้วกว่า500ล้านบาทและปัจจุบันเขาไม่ได้ทำผิดสัญญาเลยแถมยังจ่ายล่วงหน้าไปจนถึงปี 2570 แล้วนะครับและบอกว่าเช็คเด้งเป็นกิโลคุณโทนเขาปฏิเสธเรื่องจ่ายเช็คเด้งเป็นกิโลนะโดยระบุว่าเช็คที่อยู่กับผู้เสียหายมีไม่กี่ใบส่วนเช็คใบไหนที่ขอเลื่อนจ่ายก็มีการเคลียร์จนจบและนำมาสู่การทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ใหม่หมดแล้วเมื่อ 2-3 วันก่อนตนยังเพิ่งจ่ายเช็คจ่ายหนี้ไปอีก1ชุดนะฮะมีไหมมีเสียงตรงนี้ไหมให้ความเป็นธรรมเปิดเสียงคุณโทนหน่อยแล้วเรานี้ผมจะบอกว่าในธุรกิจของพระเครื่องเนี่ยในการซื้อขายครับพี่มัน
ต้องบอกว่ามันพระบางองค์ที่เราซื้อมาเราก็ใช้ต้นทุนที่สูงบางอันก็บางองค์ก็ไม่ได้ว่าเช่ามาแล้วขายได้เลย มันก็มีจมทุนบ้างอยู่บ้าง ถ้าภาษาคนเล่นหุ้นก็บอกติดดอยก็มีครับแต่คราวนี้มันไม่ตรงกับตรงที่ว่าคุณเก่งก็ระบุว่าคุณโอนไม่ทำตามสัญญาก็คือเช็คมันเด้งเช็คเป็นกิโลเลยอ่ะไม่มีครับแค่ผมจะบอกว่าเช็คเด้งเป็นกิโลเนี่ยไม่ใช่ของผมตอนเนี้ยเช็คที่อยู่กับผู้เสียหายเนี่ยนะครับที่เขาบอกเขาเป็นผู้เสียหายเนี่ยไปถามดูได้เลยว่ามีกี่ใบครับก่อนหน้านี้ถามว่ามีเช็คเด้งเนี่ยนะครับคือเราขอเลื่อนปั๊บเนี่ยเราก็จะหลังจากนั้นเราก็จะมีการชำระให้จบสิ้นมันถึงเป็นที่มาของการทำสัญญารับสภาพหนี้ครับแล้วนี้นี่นะฮะฟังเสียงบางช่วงบางตอนนะครับคุณผู้ชมครับคุณโทนเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์นะฮะกับสื่อเนี่ยทั้งหมด3ครั้งด้วยกันนะฮะวันที่1พฤษภาคมวันที่5พฤษภาคมและวันนี้วันที่7พฤษภาคมส่วนท่านบิ๊กเต่าให้สัมภาษณ์กับสื่อแถลงข่าวคือวันที่5พฤษภาคมส่วนมาดามเก่งก็คือแค่1ครั้งก็คือเมื่อวานนี้วันที่6พฤษภาคมนะครับอาจารย์โต้งมีคุณผู้ชมท่านหนึ่งเขียนมานะครับขอบคุณนะฮะคุณวันภาบอกว่าพวกเซียนพระรู้กันหมดอยู่ที่จะพูดหรือไม่พูดอาจารย์โต้งวิเคราะห์นักอาชญาวิทยากันหน่อยครับว่าประโยคนี้มันมีความหมายสะท้อนอะไรบ้างหรือไม่คือก็อย่างที่เรียนมาช่วงแรกครับพี่ทินว่าคนในวงการเนี่ยก็จะรู้กันอยู่นะครับว่าเช่นอย่างพี่นัทเนี่ยดูปุ๊บนะแม่นเลยดูพระเก่งครับหรือเซียนคนนี้ฝีมือดูเป็นยังไงแล้วก็ของจริงด้วยแล้วไม่มีหลอกลวงแต่ไหนก็ตามก็ต้องยอมรับในทุกวงการนะครับเราก็ต้องทราบดีว่ามีทั้งคนดีและคนไม่ดีเพียงแต่คดีนี้กรณีนี้ต้องมาดูว่าเซียนพระที่เข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยมีใครบ้างถึงมารับรองให้กับมาดามเก่งว่าพระเนี้ยมูลค่าเท่านี้ทำให้มาดามเก่งเชื่อเพราะว่าเท่าที่ผมฟังมาดามเก่งท่านได้สัมภาษณ์ท่านก็บอกว่าท่านไม่มีความรู้เรื่องพระเลยแล้วไม่ได้มาคิดว่าจะมายุ่งเกี่ยวกับวงการพระด้วยก็แสดงว่ามีคนพามาชักนำจนกระทั่งมาเจอคุณโทนแล้วก็จะเป็นที่มาของมูลค่าทรัพย์สินหนี้ต่างๆที่ตามมานะครับฉะนั้นก็ต้องไปดูต่อว่าแล้วเหมือนที่รองเต่าท่านบอกครับว่าเหมือนทำเป็นขบวนการแล้วมีใครบ้างนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์เชื่อว่ามันสามารถที่จะไขปริศนานี้ได้โดยคนคนนั้นเป็นจิ๊กซอว์สำคัญอีก1คนใช่ครับก็คือแน่นอนผมเชื่อว่าต้องมีคนหนึ่งแล้วก็เชื่อว่าทำเป็นขบวนการคือคนหนึ่งที่มาบอกว่าใครเนี่ยคนนี้มาดูพระให้มาดามเก่งหลังจากนั้นก็จะมาดูต่อว่าแล้วมีการเชื่อมโยงไหมเพราะอะไรครับเพราะสุดมาดามเก่งเอาพระนี่ไปเช็คอีกกับเซียนอีกเจ้าหนึ่งปรากฏว่าตรงกันคือในแวดวงสมมติมี10 คนเนี่ยสมมตินะครับไปเจอกันก็จะส่งสัญญาณว่าอันนี้ใช่อันนี้ราคานี้เท่านั้นนะครับคุณนัทครับคุณดมยาดมตรามังกรทองของอโนสดเนี่ยมาตลอดเกือบทั้งรายการแล้วนะดีมากเลยครับตั้งแต่ออนไลน์เรามาคุณดมตลอดเลยแสดงว่าคุณกังวลอะไรไหมสมองกังวลสัมภาระอย่างเดียวครับอื่นไม่กังวลคุณสัมภาระคุณก็ชี้แจงได้ก็ไม่เป็นไรก็ตามเนื้อผ้าชี้แจงกันไปแต่คุณกังวลเรื่องอื่นหรือเปล่ามันจะเหนื่อยครับไอ้ตรงนั้นไม่เป็นไรนั่นคุณไปชี้แจงเรื่องของหลักฐานแต่คุณน่ะมาเกี่ยวข้องกับ9 คนแล้วจะมีคนที่10เป็นชื่อคุณหรือเปล่าเพราะเขาบอกว่าจริงๆมันมากกว่า9 คนนะเซียนพระที่เหนือกระบวนการทั้งหมดเอาจริงๆนะพี่เอาตรงๆ9ใช่ไหมเขาบอก9อ่ะ15ที่ผมรู้นะแต่อีก5-6 คนเนี่ยที่เขาไม่พูดถึงไม่พูดถึงและไม่เอาเข้ามาเนี่ยเพราะว่ามันมีเหตุที่ว่ามีคนนี้ขออนุญาตเขียนชื่อพูดไม่ได้เดี๋ยวก่อนคุณเขียนไปคนนี้เลยนะคุณกำลังจะบอกผมเอา9 ชื่อขึ้นมาได้ไหมครับที่อีกทีนึงฮะทีมงานที่น่ารักของผมจุ๊บพี่อ่านนามสกุลนะโอเคพี่นี่โอเค9เซียนพระลูกนี้มาดามเก่งเอาตรงนี้ก่อนอย่าพูดนะอันนี้ไม่พูดนี่คือ9 คนถูกต้องไหมโอเคอันนี้คือ9 คนที่เป็นที่เข้าใจว่าท่านบิ๊กเต่าบอกเฮ้ยมีตอนแรกมี7ใช่ไหมแล้วก็บวกมาเป็นบวก2มาเป็น9ครับแต่คุณนัทกำลังจะบอกผมว่าจริงๆมันมีมากกว่า9 10 กว่าคนนะพี่10 กว่าใช่ครับถูกไหมใช่ครับใช่คุณเป็น1 ใน 10 กว่าเปล่าไม่อยากเป็นเลยพี่เดี๋ยวก่อนไม่อยากเป็นแสดงว่าคุณมีโอกาสเป็นเหรอเอาตรงๆคุยตรงนี้เลยอย่างนี้ผมเคยเช็คเด้งป่ะเคยเพราะว่านายต่อเต่าเนี่ยเขาซื้อพระผมไปพอเขาซื้อพระผมไปใช่ไหมผมเก็บเช็คเขาไว้ผมซื้อพระพี่อีกทีนึงผมก็เขียนเช็คของผมก็รอให้เช็คของนายต่อเต่าคือนายไอ้ต้อมเนี่ยมึงจะฟ้องกูก็ได้ต้อมทองสวรรค์เนี่ยแล้วผมก็เขียนเช็คให้พี่ตินพอเช็คในต้อมเด้งผมไม่มีเงินจ่ายพี่ตินเช็คผมก็ต้องเด้งกับพี่แต่ประเด็นถ้าพี่ตินเอาเช็คผมไปแลกกับพี่เก่งหรือเอาไปให้พี่เก่งเพื่อชำระหนี้อีกทีนึง
มันจะมาที่ผม พี่เข้าใจใช่ไหมครับ แล้วมีเป็นเคสนี้ไหมมีไหม ไม่มั่นใจ อันนี้ผู้การรายการแบบ ไม่มั่นใจ ยอมรับแล้วว่าไม่มั่นใจ นานมาแล้วที่ผมติดต่อพี่เก่งส่วนตัวไม่ได้ เพราะว่าผมมีแต่เบอร์คุณอนบที่เป็นที่ปรึกษาเขากับเบอร์คุณอุ โอเค นะฮะเพราะฉะนั้น อุที่บอกว่าคลอดคุณออกมานี่นะ ใช่ใช่ผมก็มีเช็คที่มันกระจายส่วนตัวผมเนี่ยมีเจ้านายผมท่านหนึ่งรับเช็คผมไว้10 กว่าล้าน11 ล้านเนี่ยตรงกันเลขนี้เลย ผมก็ไม่เข้าใจว่าไม่มั่นใจว่าเขาเอาไปแลกกันหรือเปล่าถ้าเขาเอาไปแลกเนี่ยมันก็ต้องพันมาถึงผมแน่นอน เพราะฉะนั้นมันแสดงว่าคุณนั่งตัวนี้เสียวๆอยู่เปล่าเสียว เสียวครับเสียวกลัวครับกลัวไม่ได้กลัวมาเฟียนะครับกลัวเป็นคดีกลัวต้องมานั่งประกันตัวอย่างเงี้ยครับไม่อยากไม่มีตังค์ประกันตัวครับอย่างนี้อันนี้อนาคตเราไม่รู้ก็หวังว่าคงจะไม่ได้เกิดไม่ตานัดแฟนมันแท้ตัวน้อยๆนะครับอ่ะอุ้ยนามสกุลนี้เลยเหรอใช่นามสกุลนี้นะผมขออนุญาตนะครับมีนักลงทุนสุดสวยคนหนึ่งชื่อเล่นดอเด็กแล้วกันนะผมไม่รู้จ่ายเงินไปเรียบร้อยตามอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแต่ก็โดนฟ้องนี่แหละอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งโอเคไม่เป็นไรเอาเป็นว่าไม่พูดชื่อไม่พูดนามสกุลเราไม่รู้ดีครับแต่ที่แน่ๆคุณดมยาดมไปแล้วเนี่ยครับอยากให้คุณอมยาอมด้วยอันนี้คือไม่ได้ว่าผมปากเบี่ยนใช่ไหมไม่ใช่เดี๋ยวจะได้หายเจ็บคอไงโอเคครับของั้นผมอมเลยได้ไหมเนี่ยได้ครับเดี๋ยวผมลองเลยนะผู้ชมครับนี่คือเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับถ้าคุณเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับต่อกันที่นี่ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองนี่คุณดึงดมไปแล้วเนี่ยเพิ่มขอบคุณมากครับจากอุ้ยอันโอสถนะครับคุณผู้ชมแต่วันนี้ขอแนะนำยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอุ้ยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอุ้ยอันโอสถนะฮะขอบคุณอุ้ยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงของเรานะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับมาจากยาน้ำแก้ร้อนในมาที่ยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลนะครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับคุณผู้ชมยาธาตุน้ำขาวนะฮะแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะครับขอบคุณมากๆนะครับยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่อาจารย์โต้ง2 ขวดนะครับพี่นัทครับ2 ขวดขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ Star Air นะครับเครื่องปรับอากาศคุณภาพของคนไทยที่ออกแบบมาเพื่อเข้าใจชีวิตจริงของทุกบ้านในเมืองร้อนแบบเรานะครับไม่ว่าคุณจะอยู่คอนโดบ้านเดี่ยวหรือพื้นที่เชิงพาณิชย์นะครับ Star Air มีให้เลือกครบทุกแบบนะตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ดีไซน์เนี่ยทันสมัยนะฮะเย็นเร็วเงียบด้วยมั่นใจทั้งความทนทานและความคุ้มค่าในระยะยาวแถมช่วยประหยัดพลังงานคุณผู้ชมบางท่านบอกให้ประหยัดพลังงานยังไงสำหรับใครที่กังวลค่าไฟช่วงหน้าร้อนนะครับไม่ต้องห่วงครับ Star Air มีโซล่าไฮบริดครับเป็นแอร์โซล่าไฮบริดครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์ประหยัดค่าไฟได้ถึง 60% นะครับคิดถึงแอร์ตัวใหม่ต้อง Star Air นะครับสนใจติดต่อได้ที่ Line @Star Air มีตัว E นะครับปิดท้ายด้วยนะ Star Air หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศสามารถค้นหาตัวแทนใกล้บ้านคุณได้ที่ www.starair.com ขอบคุณมากๆครับ Star Air ที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงของเรานะครับนี่ฮะ Star Air ครับอย่าลืมนะฮะคิดถึงแอร์ตัวใหม่คิดถึง Star Air ตัวนี้ครับเติมความเข้มกันหน่อยเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบนนะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวครับทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบนหอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทได้มากถึง165 กรัมครับสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟมอบให้กับแขกรับเชิญของเราท่านละ1 ซองนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับอาจารย์โต้งมาถึงตรงนี้แน่นอนเราคงจะต้องรอติดตามกันต่อไปว่าเรื่องราวมันจะออกมาเป็นยังไงครับแต่มันต้องดูกันยาวๆอยู่ที่พยานหลักฐานแล้วอาจารย์โต้งถูกต้องไหมครับอาจารย์โต้งมองไปข้างหน้ามันจะจบลงยังไง
มันเหมือนคนสองคนที่อาจจะแบบสุดท้ายถ้าเขาเคลียร์กันได้ก็อาจจะจบได้ใช่หรือไม่ ครับคืออย่างที่รองเต่าท่านให้ข้อมูลนะครับว่ามีการผู้เสียหายมาดามเก่งได้มีการแจ้งตำรวจก่อนหน้านี้แล้วแสดงว่าผมเชื่อว่าตำรวจอยู่ในกระบวนการสืบสวนสอบสวนแล้วก็ต้องมาดูว่าหลักฐานเนี่ยไปเจอถึงใครอย่างไรบ้างซึ่งปรากฏว่ามีข้อมูลเผยแพร่ผ่านสื่อไปแล้วว่ามีเซียนพระหลายท่านที่เข้าไปเกี่ยวข้องก็แสดงว่าเริ่มมีตัวละครมากขึ้นแต่สุดท้ายก็ต้องไปพิสูจน์กันในศาลถ้าคดียังจบไม่ได้นะครับหมายถึงว่าไกลเกลี่ยกันไม่ได้เนี่ยก็ต้องไปจบที่ศาลถ้าเป็นคดีช่อโกงหรือว่ามีเจตนาโกงเป็นกิจธุระอะไรก็ตามเนี่ยก็จะต้องมีโทษทางอาญาตามมาด้วยนะครับครับคุณนัทคุณคิดว่าสรุปสุดท้ายเรื่องนี้เป็นยังไงในฐานะที่คุณก็ถ้าถึงที่สุดถ้าคุณอยากจะทำกันถึงที่สุดมีคนหนึ่งติดคุกถ้าอยากทำถึงที่สุดคิดอย่างนั้นเลยแต่ถ้าคุณไกลเกลี่ยผลประโยชน์กันลงตัวก็แยกย้ายกันไปแน่นอนพี่แน่นอนแล้วผมอยากจะบอกว่าวันนี้ทุกคนไปพูดว่าคุณโทนรวยจังตังคนอื่นผมถามว่าถ้าพี่ทำธุรกิจแล้วพี่ได้เงินแล้วพี่อยากซื้อนาฬิกาสวยอยากซื้อรถหรูพี่ผิดเหรอไม่ผิดโทนเขาเป็นคนที่สู้ตั้งแต่เด็กเขาก็ไม่ผิดเหมือนกันที่เขาอยากใส่อยากมีอยากเป็นแต่เขาใช้นี่นะครับไม่ใช่เขาไม่ใช้นี่ไม่ได้พูดแทนคุณโทนแล้วก็ไม่ได้พูดพี่เก่งเป็นผู้เสียหายซึ่งพี่เก่งเป็นผู้เสียหายที่โชคไม่ดีที่มีที่ปรึกษาไม่ดีที่คนเก่านะแล้วที่ปรึกษาทำเกินกว่าเหตุไปหลายเรื่องไม่ดีเลยโอเคเราไม่รู้ว่าตกลงเป็นยังไงนี่คือคำกล่าวอ้างของคุณนัทแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับนิดเดียวหลังจากที่คุณโทนบางแคแถลงข่าวเสร็จวันนี้นะครับจู่ๆคุณผู้ชมครับคนนี้ปรากฏตัวฮะสื่อก็เลยงงเดี๋ยวก่อนนะท่านนี้ฮะท่านสุรเชษฐ์หักพานครับนักข่าวเซอร์ไพรส์เลยทีนี้เพราะว่าอะไรไปเห็นรถอัลพาร์ดทะเบียนที่ทำไมคุ้นจังเลยเนี่ยทะเบียนของสงขลานี่ซึ่งเป็นรถส่วนตัวของท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางเข้ามาภายในอาคารกองปราบปรามก็เลยเข้าไปสอบถามท่านถึงจุดประสงค์ของการเดินทางมาครั้งนี้ท่านบิ๊กโจ๊กบอกว่าวันนี้เดินทางมาให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนในคดีที่อดีตลูกน้องเข้าแจ้งความกล่าวหาว่าถูกทำร้ายร่างกายด้วยการตบบ้องหูครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรเรื่องนี้เลยแต่เมื่อวานนี้มีกระแสข่าวลือว่าหนึ่งในเซียนพระเป็นคนสนิทกับอดีตบิ๊กตำรวจนายหนึ่งซึ่งมันทำไมจังหวะโบ๊ะบ้าอย่างนี้อาจารย์โต้งก็ไม่รู้นะแต่ท่านบิ๊กโจ๊กท่านตอบแล้วนะครับบอกว่าไม่ทราบมาก่อนด้วยว่าสื่อมวลชนจะมารอทำข่าวของโทนบางแคซึ่งยืนยันนะครับว่าเดินทางมาครั้งนี้เป็นมาในคดีของตัวเองไม่เกี่ยวกับคุณโทนบางแคเลยอีกทั้งส่วนตัวก็ไม่เคยรู้จักกับคุณโทนมาก่อนแต่จังหวะโบ๊ะบ้าดีนะอาจารย์โต้งครับโอเคเป็นสีไม่ผมรู้ว่าคนรู้อะเอางี้จริงหรือไม่ที่กระแสข่าวหรือว่าหนึ่งในเซียนพระเป็นคนสนิทกับอดีตบิ๊กตำรวจนายหนึ่งจริงหรือไม่เอาแค่นี้ในเซียนพระเป็นอดีตตำรวจที่อยู่ในสมการเนี่ยจริงโอเคแล้วผมถามกับพี่เต่ากับพี่โจ๊กก็ถูกกันป่ะไปคิดเอาเองเฉยโอเคแค่นั้นพอขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามดูโหวตกันหน่อยนะฮะโหวตของเราประมาณ 4,000 กว่าโหวตนะฮะ 4,500 ประมาณ 4,500 โหวตนะฮะคุณอยู่ทีมใครโทนบางแคอยู่ที่ 8% นะครับทีมมาดามเก่งอยู่ที่ 44% ไม่อยู่ทีมไหนเลยไม่สนอะไรไม่ได้อยู่ทีมไหนเลยดูเป็นผู้ดูเฉยๆเป็นผู้ดูที่น่ารักและติดตามข่าวสาร 47% เพราะฉะนั้นอันนี้ตบมือนะฮะอยู่ตรงกลางนะครับเอาละคุณนัทพูดให้คิดนะอาจารย์โต้งพูดให้เราคิดเนาะพูดแค่นี้เนาะพูดให้เราคิดเนาะเขาจะยิงไปพิสูจน์กันพี่แต่สุดท้ายสุดเอางี้ดีกว่าครับคุณโทนมีกุญซือไหมสำหรับงานเนี้ยย้อนกลับไปครับเซียนพระตัวเล็กๆคนหนึ่งทำไมถึงกล้าวัดบิ๊กตำรวจครับก็ไปตอบคำถามกันเองแต่ขอเวลาครึ่งนาทีครับเชิญวงการพระเครื่องเมื่อตอนปี 50 ที่ผมได้แชมป์รายการแฟร์พันธุ์แท้ประเมินGDP ขององค์จตุคามรามเทพและบุคคลผู้เกี่ยวข้องแวดล้อมเช่นขายผลไม้ขายดอกไม้ค่าเดินทางการบินตั๋วเครื่องบินไปไหว้ 28,000 ล้านยังไม่มี Facebook ไม่มี YouTube ไม่มี TikTok วันนี้วงการพระเครื่องมันกว้างใหญ่กว่านั้นเติมศูนย์ไปข้างหลังอีก2ตัวครับจาก 28,000 ล้านเพราะฉะนั้นไอ้การที่กระทำแบบนี้มันแค่ขี้เล็บของวงการพระเครื่องคุณเอาพระไปขายที่พันทิพย์กลางวานหรือขายเซียนพระไม่มีเซียนพระคนไหนก็ตีเช็คให้คุณหรอกการตีเช็คให้มันคือสนิทสนมกันไว้ใจกันเหนียวตีเช็คให้ได้เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นแค่ปัจเจกบุคคลไม่ใช่วงการสิ่งที่คุณเห็นและคุณกำลังตอบโต้เขาอยู่มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดโอเคได้ครับคุณนัท
อาจารย์โต้งวันนี้ห้อยสมเด็จวัดระฆังมา เท่าไหร่ พร้อม ครับ ไหม ไม่มีครับ วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะครับอาจารย์โต้งครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับทั้งหมดนี้ก็ตรงพิธีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ